วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Cat Fire Live ครับอืมนะครับ คุยกันวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับอ่าก็ไม่ได้เจอกันนาน รับยังเข้าสู่ไม่ตาย ยังอยู่ไลฟ์กันครบ คุยกันวันมาเสาร์รายมารายงานตัวนะมารายงานตัวพูดตั้งขนาดนี้ยังออ่ายู่ยังอยู่ยังอยู่โถยังอยู่ไม่ตายสวัสดีครับนานอ่ามากนะเพราะว่าล่าสุดของเราคือเดือนพฤษภาป่ะอืมครับยังดีนะในปีนี้พฤษภาปีนี้อ่าพี่อ้ำเหมือนทำหน้าเหมือนหาเสียงดังไม่เจอไม่ตอนนี้พี่อ้ำกำลังดูกำลังมีเสียง เช็คที่ Facebook มีครับเสียงมันเสียใช่งวนเพราะว่า เหมือนเสียงมันวนใช่ ใช่ เหมือนเสีย ใช่ งมันวนเลย เพราะว่าถ้าเอ่อเอาเสียงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียงของเดสก์ท็อปมันวนกลับมา อืมอืมเดี๋ยวกำลังหอมกำลังหอม เออ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอฟังดู อ่ะวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับข่าวใช่ไหมพี่อ้ำเหมือน ก็มีทั้งในตัวของตอนนี้พี่อ้ำกำลังดูมีเสียงอะไร ไม่ว่าจะเป็น เสียงวน ข่าวนะครับ ก็คือข่าวแล้วก็ตอบคำถามด้วยถ้าเกิดมีน้องๆคน เอ ไหน อ นะครับ มาถามกันก็วันนี้เราก็มาตอบสดๆที่ในไลฟ์สดนะครับ พี่อ้ำเสียงกำลังเสียงวนยังไม่หายฮะ ไม่เป็นไรงั้นเอ็นตัว Facebook ไปก่อน งั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิด Facebook ไปก่อนแล้วกันครับ ปิด Facebook ไปก่อน เพราะว่าอันนี้ วันนี้เราลอง กลับ ท มา ด ค สอบ รั้งแรกกลับมาครั้งแรกก็ทดสอบกันอยู่นะครับ ไว้เดี๋ยวถ้าระบบพร้อม จะบอกพี่ว่าเราพัฒนาทุกวัน ระบบ คือ พร้อ ทุก ม ครั้งที่เราไลฟ์เราพัฒนาหมด ไม่มีอะไรสมบูรณ์สักครั้งเลยใช่ไหม แน่นอนมันจะมีอะไรเสถียรแล้วโอ้โหไวขนาดนี้กันแล้ว ความน่าจะถือหายหมด ก็ขอต้อนรับกันอีกครั้งนะครับตบมือต้อนรับถามจริงมีกี่เสียง มี3 เสียงก็เนี่ยตบมือแล้วก็เสียงร้องไห้เด็กร้องไห้โอเคแล้วอีกเสียงหนึ่งไหนๆก็ขอแล้วซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะไม่ใช่ เดี๋ยวเสียงที่2หลอนสุดนะ เสียง ที่2หลอนสุด เด็กไงเสียงเด็กเสียงเด็กหลอนสุดใช่ก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับก็ห่างหายกันไม่นานเพราะว่าทุกคนมีภารกิจนะครับมีภารกิจแล้วก็คิดว่าการมาครั้งนี้อีกทีก็คือของพวกเราก็คือเหมือนกับพร้อมกับการที่จะมาคอยคุยกันนานๆเจอกันทีแล้วก็คิดถึงกันนะแล้วก็ซัพพอร์ตกันแล้วก็คือเหมือนกับว่าพี่อ้ำเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ออกภาคสนามเป็นหลักนะครับก็พิธีกรภาคสนามไงส่วนพี่เอกออกภาคไทยนะครับใช่ไม่มีตับนะครับส่วนผมก็ภาคไปเรื่อยฟังมารู้เรื่องบ้างนะก็เราก็เลยกลับมาหลังจากนี้ก็คาดว่าทุกวันเสาร์นะครับก็จะมาพูดคุยเรื่องของข่าวนะไม่ว่าจะเป็นข่าวไอทีเรื่องทั่วไปคุยกันที่เราสนใจนะครับแล้วก็ตอบคำถามไปด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือแต่ก่อนที่พี่ก๊อฟจะพูดถึงหัวข้อข่าวพี่ก๊อฟต้องบอกก่อนนี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นมานี่88,000แล้วนะจะอีกไม่นานจะ90,000แล้วนะขอถึงแสนในปีนี้ได้ไหมใช่อยากจะขอถึงแสนปีนี้เลยอยากจะขอมากๆเลยเพราะว่าอยากมีโล่เงินมาประดับนะถึงแม้มันจะแกะกินไม่ได้ก็เถอะเอาจริงๆเราก็อยากทำแบบโรนัลโดนะอะไร3 ชั่วโมงนึงแป๊บเดียวโล่เงินใช่ไหมพออีกประมาณ ไดมอนด์แล้วโล่ทองก็ไดมอนด์แล้วได้ไดมอนด์เลยด้วยจากนั้นโอ้โหอะไรวะแป๊บเดียวได้โล่ไดมอนด์ด้วยไดมอนด์นี่คือเกิน10 ล้านนี่ขอแค่100,000ก่อนนะเอาไม่ต้องเอาไกลนะเอาแค่100,000ถ้าเอา10 ล้านนี่ก็คงโอ้โหไม่รู้จะได้ตอนปีไหนนะอาจจะต้องรอผมงอกกันมั้ง มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าสมมติว่ามีมีคนยังติดตามเราอยู่ ก็ช่วยกดหน่อยแต่จะกดยังไงเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็บอกเลยว่า กดให้ถูกนะ ไม่ใช่กดแบบว่าไปกดอย่างอื่นนะ กดโดเนทมาก็ได้เราโอเคนะครับกดซุปเปอร์แตงมันก็ได้เป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปดีๆต่อไปก็มีกำลังใจแหละครับขอกำลังใจกันมาวันนี้ก็เริ่มต้นการกลับมานะครับอีกครั้งหนึ่งก็ขอถามพี่อ้ำเลยพอพี่อ้ำเพิ่งไปสัปดาห์นี้ผ่านมาในไปงานไหนมาบ้างนะครับเราก็จะมาแชร์ว่าประสบการณ์การไปงานมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับพี่อ้ำเพิ่งไปงานอะไรมาก็มีงานแถลงข่าวของเดลนะครับซึ่งเดลเนี่ยปกติแล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่าเดลมีอุปกรณ์ไอทีน่าจะเริ่มจากโน้ตบุ๊กเนาะใช่หรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายในบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณไมเคิลเดลก็คือผู้ก่อตั้งตัวผลิตภัณฑ์เดลเนี่ยซึ่งเขาเก่งและก็แข็งแกร่งในเรื่องบริการหลังการขายตอนนี้เดลได้มาจับในส่วนของ AI เรารู้อยู่แล้วว่าพอเป็นอุปกรณ์ที่เป็น AI เนี่ยชิปเซ็ตจะต้องเป็นรองรับ AI ถามว่าชิปเซ็ตปัจจุบันเนี้ยรองรับ AI ได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งสมมุติว่าเขาทำงานได้ 100% เนี่ยในชิปเซ็ตที่เป็นรุ่นเก่าที่ไม่ได้เป็นพวกอัลต้าไม่ได้เป็นตัวคืออันนึงก็คือต้องบอกว่าหน่วยประมวลผลเนี่ย CPU ลองคำว่า AI เนี่ยหลายคนเขาว่าบางคนอาจจะ AI คืออะไรวะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันก็คือการที่มีโปรแกรมหรือชุดคำสั่งในการคำนวณก็เหมือนเราพูดกับ Siri เนี่ย Siri ทุกวันนี้ก็เป็น AI ถูกไหมSiri ก็เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะก็เป็น AI แล้วคุยรู้เรื่องไหม Siri คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างโอเค Google ก็เป็น AI ถูกไหมแต่ว่าคำว่า AI ณปัจจุบันก็คือทำไมแต่ละองค์กรเริ่มจะต้องพูดถึงว่า AI เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการข้อมูลแทนที่เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องการข้อมูลสักอันนึงอย่างเช่นรายชื่อลูกค้าปี2024ทุกทีรายชื่อใช่ไหมแล้วก็เราบอกว่ารายชื่อนี้ต้องการคนที่ซื้อยอดมูลค่า 100,000 บาทขึ้นไปเป็นใครบ้างเราก็ต้องใช้คนมาคำนวณในการค้นหาถูกไหมแล้วก็ต้องมาทำเป็นกราฟขึ้นมาหรืออาจจะเป็นรายชื่อลำดับชื่อใช่ไหมก็ต้องมีพนักงานมานั่งคอยทำเสียเวลาแต่ถ้ามี AI ก็จะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะเนี่ยมาช่วยในการคัดกรองคำนวณก่อนแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาให้เราได้นั่นคือปัญญาประดิษฐ์ที่ในยุคนี้แหละยุคใหม่ขึ้นมาแล้วก็คือถามว่า AI ยุคเก่าเนี่ยก็คือเป็นชุดโปรแกรมคำสั่งเนี่ยคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เอาจริงๆนะถ้าพูดว่า AI ยุคเก่าเนี่ยสิ่งที่พี่ก๊อฟพูดมามันก็คือพวกมนุษย์นี่แหละคนนี่แหละที่ทำไม่ว่าจะทำภาพขึ้นมาอย่างการนำเสนอ PowerPoint การรวบรวมข้อมูลถ้าเป็นโปรแกรมเก่าสุดก็คือ Lotus 1 2 3อันนี้ย้อนยุคนะแล้วก็ไม่แก่จริงจะทำไม่ได้แต่นึกไม่ออกถ้าไม่แก่จริงก็คือต้องบอกว่าคือวันเนี้ยหลายคนจะพูดคำว่า AI เนี่ยจริงๆมันคือปัญญาประดิษฐ์ที่ต้องบอกว่าเรียนรู้และมาช่วยเหลือเราแต่บางคนเนี่ยคำว่า AI มันคือ AI คืออะไรวะแล้วทำไมหน่วยงานภาครัฐหรือองค์กรธุรกิจถึงต้องตื่นตัวใช้ AI ใช่ไหมเดลเขาก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นข่าวว่าเดลเขาเปิดผลสำรวจนะว่าจาก40ประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะองค์กรในประเทศไทยเนี่ย 99% เนี่ยที่หันมาสนใจใช้ AI เขาเรียกว่าการเติบโตสูงมากถึง 91% คือเรียกได้ว่ามีการตื่นตัวเนี่ยเมื่อก่อนเราคิดว่าตัวเดลเนี่ยเป็นเพียงแค่อุปกรณ์อย่างที่บอกอุปกรณ์คอมอุปกรณ์แท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ PC ตั้งโต๊ะแต่เดี๋ยวนี้มีมากกว่านั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาสามารถเขาเรียกว่าอะไรมาจอยไมค์อ้ำมันไกลไปจากปากว่ามันเบาได้ไหมครับฮัลโหลดังขึ้นมาได้ยินพอเขามา X กับในส่วนของNVIDIA ต้องบอกว่า NVIDIA เนี่ยเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมหรือช่วยทำให้กระบวนการในการคิดของ AI เนี่ยเร็วขึ้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐวิสาหกิจหรือรัฐบาลหรือเอกชนก็แล้วแต่การที่
สามารถ analyze ข้อมูลหรือว่าหาข้อมูลได้รวดเร็วหรือถามปุ๊บแล้วตอบปั๊บได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยลดเวลาและลดขั้นตอนในการทำงาน ได้ค่อนข้างเยอะและมีประสิทธิภาพมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกิดอย่างเช่นสมมุติพี่ก๊อฟสั่งของเข้ามาที่ร้านผมใช้ในส่วนของตัวนี้พอดีผมก็งงว่าเอ้ยพี่ก๊อฟบอกว่าของไม่ครบ loss ของไอเทมหายแล้วก็ดูเฮ้ยงั้นขออนุญาตให้ AI ช่วยค้นหาออเดอร์ของคุณทศพลจำนวนสีหน่อยว่าสั่งอะไรบ้างสมมุติว่าสั่งมาทั้งหมด10 มัน ชิ้น คุ้น แต่ เพราะ ของ ว่าจี ที่ น ได้ ใช้ ไป บ่อยมากเลยพี่ 8 ชิ้นหรือ9 ชิ้นอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าส่วนที่ไม่ได้เนี่ยโอเคเงี้ยคอนเฟิร์มว่ามีของที่ตกหล่นจริงงั้นขออนุญาตขอโทษหรืออะไรเงี้ยเราทำให้เราการทำงานได้ง่ายขึ้นแทนที่จะต้องไปเฮ้ยไอ้แจ๋วไปค้นดิว่ากล่องที่พัสดุส่งไปเมื่อวันที่30ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทศพลเนี่ยอะไรหายไปบ้างมันคือทำให้ SME หรือทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ถ้าเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมเนี่ยการทำงานเขาจะค่อนข้างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพแล้วอันเนี้ยที่เขาใช้ใน Shopee ใช่ AI แบบนี้ไหมอันนี้ไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้เคยไปหลังบ้าน Shopee เพราะว่าคือจะบอกว่าของเฮียเคยทะเลาะกับ AI เหล่านี้เยอะมากทะเลาะประมาณว่าเริ่มคำว่าคุยจะเริ่มเปลี่ยนเป็นคำอื่นมันเริ่มเป็นคำสมาร์ทคุยจะเปลี่ยนเป็นแช่งจะประมาณว่าเริ่มคำว่าคุยเริ่มเป็นคำว่ากล้วยเพราะอย่างที่บอกพอทุกคนเริ่มตื่นตัวไม่ว่าจะเป็น SME หรือจะเป็นพวกแบบคอมพานีต่างๆหรือแม้แต่บริษัทขนาดใหญ่ก็อยากที่จะได้ตัว AI เข้ามาช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นปกติที่จะต้องรันเมลเก็บเมลเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือสรุปเมลทุกจำได้เมื่อก่อนตอนที่เข้าออฟฟิศเนี่ยทุกเช้าวันจันทร์ต้องมานั่งอ่านเมลหรือมาเช็คเมลอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ AI มันช่วยสามารถสรุปอะไรที่สำคัญอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวกับงานมันจะปัดหลบไปให้หรือปัดทิ้งไปได้อะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะหรือแม้แต่เดี๋ยวนี้ในเขาเรียกว่าในการประชุมต่างๆเนี่ยตัว AI เนี่ยยังสามารถเข้ามาช่วยในการเราเปิดไว้เนี่ยมันสามารถช่วยจดปกติเราจะเรคคอร์ดเป็นเสียงนะแล้วค่อยมาถอดเดี๋ยวนี้ AI สามารถถอดออกมาเป็นข้อความได้แล้วก็คือเหมือนกับเราอธิบายง่ายๆก็คือแทนที่เราจะต้องมาไปนั่นเองเรากดคำสั่งเดียวอ่านให้กูด่วนสรุปให้หน่อยเหมือนกับว่าเป็นเลขาส่วนตัวถูกไหมแม้กระทั่งในเรื่องของอีเมลไม่ได้เลยนะทุกวันนี้ทำแบบหมายถึงว่าเรารับจ้างทำเว็บให้คนอื่นเขาอะไรเงี้ยได้ข่าวต่างประเทศมาปกติต้องส่งไปแปลนะหรือส่งไปให้แฟนช่วยอ่านและแปลเดี๋ยวนี้โยนไป AI แปลให้หน่อยและสรุปด้วยแล้วเราค่อยมาเรียงเป็นคำให้เป็นภาษาไทยโอเคว่าประมาณ 70% เขาแปลมาได้โอเคแต่เราต้องมากั่นกรองอย่างเมื่อก่อนโควิดมันไม่ได้ใช้คำว่าโควิดโดยตรงมันใช้คำว่าโรคระบาดเมื่อ 2-3 ปีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เอามากระชับคำให้สั้นขึ้นว่าโอเคจากผลสำรวจจากเมื่อ3 ปีก่อนในช่วงที่โควิดทำให้คนทำงานที่บ้านหรืออะไรเงี้ยพอเสร็จมี AI เข้ามาช่วยทำให้การทำงานทุกคนสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะร้านกาแฟบ้านหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาสรุปเป็นคำที่รวบที่เป็นภาษาคนที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเขายังมีติดในเรื่องของ culture nature เนื่องจากว่าเรามี culture ในแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกันประเทศไทยมี culture แบบหนึ่งอเมริกามี culture แบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันช่วยถามว่าช่วยประหยัดในการทำงานได้เยอะแล้วช่วยประหยัดคอสค่าใช้จ่ายได้พอสมควรเหมือนกันแทนที่เราจะไปจ้างเบิกความถึง500อย่างเงี้ยเราก็เก็บตรงนั้นเข้ากระเป๋าเราได้อะไรเงี้ยอ้ำใช้ตัวไหนเป็นตัวช่วยแปลครับใช้ Copilot ของ Microsoft ใช่ครับกำลังจะพูดต่อก็คือวันนั้นที่อ้ำไปเนี่ยเป็นงานนี้ด้วยใช่ไหมก็คืองานที่เป็น Dell เทคโนโลยีก็คือเขาพูดถึง Dell AI for Telecom ด้วยใช่ไหมใช่ก็คือใช้ในส่วนของมือถือ
อืม ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอันห ถ้า นึ่งที่น่าสนใจนะ ก็คือ เท่ากับว่าตอนเนี้เดลเป็นยี่ห้อเดียวก่อนป่ะที่เริ่มทำในเรื่องของ AI ในคอมพิวเตอร์ จริง น่าจะไม่ใช่ ๆ อัน จ นี้ ริง อันนี้มันเป็น จริง ไม่ ๆ แล้ว เหมื อั อน นนี้ เซิร์ฟเว คือ อร์ มันลงในพวกpersonal desktop หรือว่าล อัน ง นี้ ใน อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์พี่ อ๋อ อันนี้ โอเค เขา เป็น แจ้งว่าจริง ๆ เนี่ย ถ้าเป็น AI ที่เข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์มีตั้งแต่ปี 19 กว่าแล้วนะ อืม อืม ยังก่อนปี 2000 ด้วย แต่แค่ว่ามันยังช้าไม่มีอุปกรณ์รองรับ อืม อ่า คืออันเนี้ยก็คือเป็นเวอร์ชันที่เขาเป็นเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ ใช่ครับ กำลังเราจะเห็นเราจำน้องอุ่นใจได้ไหม อ่าฮะ อืม หลักการเดียวกัน ของ True นี่อะไรอ่ะ น้อง น้องอะไรอ่ะพี่ผม ที่มันเป็นตัวสีแดงอะ จำชื่อไม่ได้ แต่ว่า เอา ถ้าไป จริงนะไม่ว่าค่ายไหนคุยไม่เคยรู้เรื่องเลย เป็นเหมือน คือ กัน อัน เป็นเห นี้ มือน ส กัน รุปง่ายๆก็ได้ว่า อย่างตัวเดลที่เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ในโมบายเนี่ย ก็ต้อง อืม ยอมรับว่ามันอาจจะยังไม่มีเวอร์ชั่นให้ทดลองใช้ในไทย อืม ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในระบบต่างประเทศ ก็มีพี่นักข่าวถามเหมือนกันว่า ตัวเนี้ยจะนำเข้ามาใช้ในไทยไหม เขาบอกว่าเข้ามาแน่นอน แต่อาจจะต้องรอจากนี้ไปอีกนิดนึง แต่ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมีความสำคัญขนาดไหนสำหรับ SME ที่จะต้องมาเสียเงินในการใช้ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องมาซื้อเพื่อใช้ไหม เขาบอกว่า จริง ๆ เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยการทำงาน อย่างที่เคยบอกว่าจะจัดเรียงอะไรหลายอย่าง แต่เขาต้องมีการเรียนรู้กับระบบเราเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่แพงมาตุ้มเดียว แต่อาจจะเป็นการเลือกใช้ตามฟังก์ชันไปก่อน อืม เมื่อเราใช้ในฟังก์ชันที่มากขึ้นค่อยจ่ายตังค์ที่เพิ่มขึ้น ไปวิ่ง เป็นตามลำดับขั้นบันได แส อะไร ด อง ย่า ว่าง ไป นี้ครับ อยู่กับคลาวด์ด้วย ใช่ เพราะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยในมือถือเราอ่ะ มันมีขีดจำกัดในเรื่องของข้อมูล บางคนก็มี32 กิก 64 กิก ไม่งั้นมันไม่เพียงพอ ทุกอย่างจะถูกฝากไว้บนคลาวด์และมีการส่งข้อมูล ก็มีคนถามอีกว่า ถ้าเกิดเป็นการส่งข้อมูลอย่างเงี้ย มันมีโอกาสไหมที่ผู้โจรกรรมหรือคนที่เป็นพวก call center จะเข้ามาพยายามเจาะหรือเข้าไปเงี้ย เขาบอกว่าโอเคคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมาก เนื่องจากว่ามันมีอยู่แล้วคนที่ใช้ในทางที่ดีก็ดี คนที่ใช้ในทางที่ไม่ดีเนี่ย เราก็คิดว่ามันจะต้องมี แต่เขาก็อธิบายอีกว่า เนื่องจากว่าระบบป้องกันต่างๆเนี่ยของเขาค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็ในส่วนของการโปรเทคในส่วนของพวกIP/ID เนี่ยเขาได้ให้ความสำคัญมาก่อน แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันจะค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างป้องกันอย่างแน่นหนา เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่แบบว่า Open Trust คือเขาจะพูดถึงเรื่องของ Zero Trust เพราะเนื่องจากว่า Zero Trust เนี่ยมันมีอยู่ในต่างประเทศค่อนข้างเยอะ เป็นกฎระเบียบ เขาบอกว่ามันเป็นกฎระเบียบอย่างหนึ่ง 1 2 3 4 แต่1 2 3 4เนี้ยอาจจะนำมาใช้ในไทย1 2 3 4อย่างนี้ไม่ได้ แต่มันจะต้องมีการปรับหรือเปลี่ยน แต่เนื่องจากว่าตัวเนี้ยยังไม่ได้นำเข้ามาในไทยโดยทีเดียว แต่ถ้านำเข้ามาในไทยเนี่ยจะต้องมีการปรับนิดหน่อย แล้วก็ถึงจะใช้ให้เหมาะสม แต่ไม่ต้องกลัวหากนำเข้ามาเนี่ยในการที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยจากเมื่อก่อนที่เราต้องพกเครื่องใหญ่ๆหรือเดสก์ท็อปหรือหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่มือถือก็ตอบโจทย์ แล้วก็สามารถช่วยงานเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยฟังดูมันก็น่าสนใจมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนมันต้องบอกว่ามันเป็นบิ๊กเทนอยู่แล้วอะในเรื่องของ AI ในปีนี้นะแต่แค่ว่าใครจะมาทัชกับลูกค้าหรือกับผู้ใช้ได้เยอะมากกว่ากันต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คนเล่นโน้ตบุ๊กก็เพื่อการอย่างหนึ่งคนที่เล่นมือถือก็เพื่อการอย่างหนึ่งแต่ถ้าเขาผนวกสามารถไม่เหมือนเจ้าอื่นที่พยายามพัฒนาโน้ตบุ๊กให้ใช้ AI ได้เต็มประสิทธิภาพ 100% แล้ว แต่ อย่าง เนี้ย นี้ เขาพยายาม ใน ดึง AI เข้ามาอยู่ในมือถือและให้สามารถใช้มือถือได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วถ้าเกิดอยู่ในพวกของพวกแท็บเล็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะดวกกว่าเหรอ มันก็สะดวกหมายถึงว่ามันก็จะทำให้เหมือนกับเมื่อก่อนเนี้ยเราจะใช้โน้ตบุ๊กไม่ว่าจะแต่งภาพตกแต่งตัดต่อวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างก็ต้องผ่านคอมพิวเตอร์เพราะเดี๋ยวนี้เห็นไหมเชื่อ iPad ตัวเดียวสามารถตัดต่องานสามารถทำไฟล์งานไฟล์รูปหรือแม้แต่ปก
ของพวกเนี้ยได้หมดมันก็คือเหมือนกันเขาอาจจะมองเห็นว่าการย้ายแพลตฟอร์มออกมาที่มือถือหรือแท็บเล็ตเนี้ยมันมีความสำคัญในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ตอนนี้ทุกคนยังมุ่งอยู่ที่ว่าเราต้องอัพ CPU เพื่อใช้ AI ถูกไหมก็ต้องมาใช้CPU ของ Intel ตัว Alta อะไรเงี้ย คือคือมันก็ถามว่า AI มันมีก็มีหลายการประมวลผลดีกว่าเราแยกไปประเด็นก่อนคำว่า AI นะวันนี้ก็เหมือนกับ Apple ออกมา Apple Intelligent ใช่ไหมIntelligent ก็หมายความว่า Apple ก็บอกเป็น AI เหมือนกันแต่ในส่วนของ AI ของ Apple เนี่ยก็คือใช้ในเชิงในส่วนของบุคคลในการค้นหาเป็นเหมือนผู้ช่วยเสมือนแปลคำศัพท์เรียนรู้ภาษาลายนิ้วมือของเราอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการฝึกของไปคอมพิวเตอร์ก็คือมันก็มีเหมือนกันคอมพิวเตอร์ก็มีเราใช้คอมพิวเตอร์โดยทั่วไปก็คือใช้งานอะไรอย่างเช่นงานเอกสาร Word Excel PowerPoint งาน Office ปัจจุบัน Microsoft ก็บอกมี AI แล้วนะ Copilot ล่าสุดอย่าง Microsoft เปิดตัวมาแล้วนะเดี๋ยวให้เปิดให้ดูก็คือ Microsoft เนี่ยเปิดโปรแกรมสุดล้ำของเขาก็บอกว่าเอ้ยฉันมีแล้วนะตัวฟีเจอร์ Copilot for PC บน Windows 11 เห็นไหมก็หมายความว่าระบบ AI เนี่ยมันมาพร้อมกับไม่ได้เป็นเฉพาะมันมีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์หมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดเราพูดถึง AI ของตัว Microsoft เนี่ยต้องพูดถึง Copilot ผมเคยทำคลิปไปแล้วก็คือมีวิธีการเนี่ยเหมือนที่พี่ถามพี่อ้ำว่าช่วยแปลได้ไหมช่วยเขียนบทความได้ไหมได้ช่วยสร้างรูปได้ไหมสร้างรูปใน Copilot ไม่ได้แต่ก็จะมีเว็บเข้าไปในเว็บของ Microsoft Edge ที่สร้างรูปแต่เขาจะมีแพ็กเกจนะว่าสร้างฟรีหรือเสียเงิน15 ภาพต่อวันอะไรประมาณนี้ครับคือถ้าเสียเงินเนี่ยจริงๆตอนนี้ยังมีเวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชันโปรก็คือจะใช้ได้ตลอดแต่ถ้าเวอร์ชันฟรีมันจำกัดครั้งเห็นไหมคือกำลังจะพูดว่าวันนี้เราได้ยินคำว่า AI บริษัทหลายบริษัทพูดคำว่าบอกพนักงานว่าเฮ้ยคุณต้องเรียนรู้ AI นะคุณต้องเอา AI มาใช้ประโยชน์มีหลายบริษัทพูดอย่างนี้เยอะมากนะครับเนี่ยเอา AI มาใช้ประโยชน์สิทำนู่นนี่เนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคุณเข้าใจ AI ที่คุณใช้หรือยังคือมันก็เหมือนอะไรนะเหมือน VR เหมือน Metaverse ที่มันสร้างตอนนั้นมีคนแห่ซื้อถูกไหมNFT คริปโตอันนั้นมันช่วงยุคเลยในต้องประมาณก็คือมันเหมือนก็คือมันก็คือเหมือนช่วงขุดบิตนะการ์ดจอตัวนี้ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะขุดบิตได้เห็นไหมหลักการเดียวกันวันนี้ AI ก็เหมือนกัน AI มีมาตั้งนานแล้วแหละไอ้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วเพียงแต่คำว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราเข้าใจคำว่า AI ลึกซึ้งยังไงเพราะว่าความหมายของแต่ละคนก็จะบอกว่าคอมพิวเตอร์มันจะมีความเป็นอัจฉริยะในการให้เป็นเหมือนกับฉลาดเรียนรู้แล้วก็แนะนำเรานี่คือ AI คือปัญญาประดิษฐ์ถูกไหมอย่างล่าสุดเนี่ย WD เนี่ยก็เพิ่งส่งข่าวมาให้ผมเหมือนกันนี่ออกมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวนี้ต้องมี AI หมดจุดขายของสินค้านี่WD หรือ Western Digital Blue SN 5,000 NVMe นะจุดเด่นของมัน solid ย่อตัวอีกแล้วเนี่ยที่สำคัญคือรองรับ AI Intelligent เห็นไหมเป็นวงจร AI ว่าของเรื่องของการรีดไลท์มันอ่านได้เร็วขึ้นบอกเลยวงจร AI เป็นไงเห็นไหมเป็นเหมือนพวก Data Center เห็นไหมแต่ว่ามาเป็น Creative เห็นไหมแล้วก็มาNew Connect อะไรเนี่ย Gen คือเนี่ยเป็นภาพข้อมูลของ AI เห็นไหมความเร็วในการเขียนนะครับก็คือในการเขียนน่าจะเขียนนะน่าจะเขียนอย่างเดียวนี่ความเร็วในการอ่านเท่าดีเนี่ย5,500ผมก็ถือว่าเร็วมากนะแล้วก็ความทนทานเนี่ยโอ้โห 1,000 TBW ก็คือยาวเร็วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้จุดขายของสินค้ามันเป็น AI หมดเราก็ต้องทำความเข้าใจว่า AI เนี่ยมันเหมือนการตลาดวันนี้มันกลายเป็นการตลาดแล้ว
ยุคการตลาด AI ฮะ ก็หมายความว่าเนี่ยสินค้าฉันมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับ AI นะคอมพิวเตอร์ฉันฉลาดด้วย AI นะ ล่าสุด iPhone 16 ก็ออกมาแล้วใช่ไหม ประกาศว่ารองรับ AI ฉลาดมากเพราะว่าเป็น นะ CPU ตัวใหม่ถูกไหมตัวเวอร์ชัน18ถูกไหม iPhone 16 เนี่ย ใช่แต่เล่นเอาไอตัว15 Pro Max เป็นเหมือนกับไอ15ธรรมดานี่กลายเป็นตกรุ่นไปเลย15ธรรมดา15พัทนี่ดูตกรุ่นไปเลย เรา รองรับแค่ไอตัว15 Pro กับ Pro Max เองใช่ไหมแต่จริงๆอันนี้เพิ่งรู้นะว่า CPU เนี่ย Apple A18 Pro ถูกไหมก็ต้องบอกว่า CPU ตัวนี้รองรับApple Intelligence ระบบอัจฉริยะส่วนบุคคลก็คือวันนี้มาดู Apple Intelligence ก่อนคำว่า AI เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าระบบของมันคืออะไรระบบคือความฉ เพราะ ลาดจริงๆก่อนที่คือถึงคุณซื้อเครื่องมาหรือก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเป็น TikTok มันก็ฝังพวก AI เข้าไปในระดับหนึ่งก่อนแล้วอย่างที่ไม่ว่าทุกคนเคยนั่งคุยกับเพื่อนเดี๋ยวเย็นนี้ไปตีแบดเดี๋ยวมาแล้วพอตอนกินข้าวกลางวันไม้แบดมารองเท้าแบดมาอะไรอย่างเงี้ยจากฟังเราอะนะแล้วก็เอาไปค้นหาให้เราเนี่ยพอเนื่องจากว่าพวกเทคโนโลยีพวกอย่างเงี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยว data ที่สำคัญของการตลาดมาค่อนข้างได้เยอะแต่ผมพูดในฐานะที่ผมก็ไม่ได้ใช้ Apple นะผมไม่มั่นใจว่าการมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเนี่ยมันจะส่งข้อมูลเราเนี่ยกลับไปให้ Apple หรือเปล่าแต่ลืมนะเพราะว่า Apple เนี่ยในเรื่องของ security เขาค่อนข้างที่จะค่อนข้างเคร่งครัดอยู่แล้วและอย่างหนึ่งเขายืนหนึ่งโนหนึ่งแล้ว Apple เนี่ยเขาเป็น ecosystem เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้ product ไหนเกี่ยวกับ Apple เนี่ยคือสามารถใช้งานร่วมกันได้หมดอันนี้คือเป็นจุดแข็งของเขานะใช่ผมถึงเปรียบขึ้นนั่นเหมือนว่ามันเป็นการแชร์มันเป็นการแชร์ในเรื่องของ ecosystem ของเขาอ่ะแม้กระทั่งการเอาโทรศัพท์เนี่ยหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยขึ้นมาอยู่ใน MacBook และสามารถกดโทรได้โดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์นั่นหมายถึงว่าเขาก็ฉลาดขึ้นที่จะนั่นเพียงแต่ว่าถ้าเป็น CPU ที่ใช้อ่ะจะเป็น CPU รุ่นก่อนไม่ได้ต้องเป็นพวกในกลุ่มของ Mobile CPU ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นในตระกูล M เท่านั้นอันนี้มันแบบโอ้โหคนที่ใช้รุ่นเก่าจบเลยตอนนี้ A18 ไงมาแล้วไงก็ถึงบอกว่ามันมีในส่วนที่เราอยากจะ Public ก็ Public ได้แต่อย่างบางอย่างที่มันอยากเป็นความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าความZero Touch มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าApple เคยมีปัญหากับ Facebook อยู่นะครับแล้วก็นั่นแหละไอ้เรื่องการขโมยแต่ว่าจริงๆพี่มากใช่ไหมคือตอนนี้มันก็หมายความว่า Apple เองเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเลือกว่าเราต้องการส่งข้อมูลอะไรบ้างมีสิทธิ์ให้เราเลือกแล้ว Google เองก็ออกมาแล้วล่าสุดก็คือเริ่มจะมีเรื่องของสิทธิ์ว่าเราสามารถปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะว่าแต่เราจะอนุญาตไม่อนุญาตตอนนี้ต่อไปเนี่ยเราสามารถเลือกได้แล้วอย่างนี้ไอ้บริษัทที่แอบฟังมันยังมีใช้ในส่วนของไอ้โปรแกรมนี้อยู่ป่ะมีอยู่ครับแต่อย่าลืมนะว่าเราอ่ะก็ยังมีในส่วนของการที่เราไปตอบว่าเรายอมรับให้ Apple เนี่ยให้เราส่งข้อมูลให้ Apple วิเคราะห์หรือเปล่าตอนเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีบอกว่าเราจะยอมรับในการส่งตัว analytics ของเขาอ่ะถ้าเกิดเราไปกดยอมรับเราก็ยอมที่จะให้เขาส่งข้อมูลระหว่างนี้ใช้งานได้ถูกไหมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Apple Windows หรือ OS ต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ตอนที่เราเลือกใช้เนี่ยเราตอบอะไรไปบ้างบางทีเราก็ไม่รู้เราตอบมั่วไปก่อนเลยถูกไหมแต่ส่วนสำคัญก็คือเมื่อเป็นยุคของ AI เนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะกังวลก็คือความเป็นส่วนตัวของเราจะน้อยลงเพราะเราเลือกที่จะให้ AI ช่วยเราไงอันนี้เรื่องจริงเพราะถ้าคุณคิดว่าเขาจะเข้ามารู้ใจเราเนี่ย
เขาต้องเรียนรู้เรา สมมุติว่าคุณซื้อ iPhone 16 มาเนี่ย กว่าจะเรียนรู้กันอย่างน้อยต้องมีเดือน 2 เดือน ในการเก็บ record ข้อมูล คุณตื่นกี่โมง คุณ อ่าน อนกี่โมง คุณทานข้าวเช้ากี่โมง คุณชอบทานกาแฟแบบไหน ไปร้านแบบไหน อยู่ที่ไหนมากที่สุด ออฟฟิศยังไง สถานที่ที่คุณอยู่รอบตัวเป็นอย่างไร พอเขาเรียนรู้อะไรที่เป็นการดำเนินชีวิตของคุณทุกอย่างเนี่ย อันเนี้ย เสร็จแล้วเขาจะ analyze แล้วก็ออกมาเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดอีก 1 คน เหมือนเป็นเลขาส่วนตัวให้คุณ ก็อย่างเงี้ย อย่าง Apple Intelligence เนี่ยก็จะบอกว่าเขาก็จะดูเรื่องของหมวดทีมสีแบ็กกราว์เครื่องแต่งกายอ่าเรื่องของการใช้งานเห็นไหมโน้ต Apple Pencil นะฮะแล้วก็คือเรียนรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน ก็คือไม่ได้เรียนรู้ไม่ว่าจะพฤติกรรมนี่หว่าเราเรียนรู้พฤติกรรม เรียนรู้ว่าเสียงของตัวSiri ก็จะมีความฉลาดมากขึ้นการคัดกรองอย่างที่อ้ำบอกก็จะคัดกรองเมลอะไรเงี้ย ขอโทษทีมาตรฐาน AI เนี่ย ChatGPT หรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเข้ามาอยู่กับเราเพียงแต่ว่าวันเนี้ยเราผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเขาหรือเปล่า คือบางคน ก็พูดง่ายๆว่าตัว iPhone ตัวใหม่ A18 Pro นั่นคือเป็น CPU ที่ต้นแบบในเรื่องของการนำเข้าสู่ AI ในตัวของ Apple แต่ถ้าถามว่า จริงๆ ตัวนี้ ถ้า เป็น เกิดตัวนี้เป็น CPU โมบายตัวแรกไหม ผมก็มองว่า ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดกลุ่มโมบายตัวแรกน่าจะเป็นในช่วงของกลุ่ม Mac ที่เป็น MCPU อันเนี้ยเป็นกลุ่ม Mac เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มในส่วนของอันนั้นจริงๆเขาเริ่มจากเปลี่ยนจาก Intel มาเป็นในกลุ่มของ Mobile CPU เพราะว่าตรงเนี้ยมันเริ่มในเรื่องของการระบายความร้อนในเรื่องของอะไรดีกว่าและในเรื่องของการคำนวณอะไรนี่เร็วกว่า อันนี้ก็เข้าใจนะเพราะว่าในเรื่องของนาโนที่ผลิตเนี้ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วว่าผลิตในแบบว่าชิปได้แบบกี่นาโน แต่ตะกี้ตอนที่พี่อ้ำพูดในเรื่องของข่าวตรงเมื่อสักครู่เนี้ยเพิ่งจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้นอกจากไอ้ตัว NVIDIA เนี่ยที่เมื่อก่อนเขาจะดังในเรื่องของกราฟิกการ์ดเวลาคนเล่นเกมคนอันเนี้ยคือจะเข้าใจว่าโอ้มึงจะเอาแบบการ์ดจอของอะไรNVIDIA หรือว่า ATI ถูกไหมตอนนั้นใช่ใครเขียวใครแดง โอ้ ATI นี่ต้องแก่ประมาณสัก15 ปีอัพนะ ATI เนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อน ATI นี่ถูก AMD ซื้อ ก่อน มานานมากยกตัวอย่างน้องไม่ต้องบอกเด็กๆไงว่าเด็กๆก็ว่าอะไรคือ ATI ครับผมไม่รู้จักเลยรู้จักแต่ Nvidia ทุกวันนี้ รู้จักแต่ AMD กับ Nvidia นั่นหมายถึงว่าถ้าถือว่าไอ้ตัว Nvidia เนี่ยเขามาทำในเรื่องของตรงนี้แต่ในเรื่องของไอ้การ์ดจอเขาก็ยังทำควบคู่กันไปถูกไหมกับ AI นั่นคือว่าเป็นในเรื่องของมาร์เก็ตติ้งที่ดีของเขานะคือตลาดตอนนี้มันกลายเป็นว่าขึ้นมาปวดพาเลย คือตลาดของ Nvidia เนี่ยมันเติบโตนะมันเติบโตเพราะว่ามันเป็นกระแสของเขาเรียกว่าดิจิตอลในส่วนของมันพูดถึงเรื่องของสกุลเงินดิจิตอลก่อนในการถอดรหัสก็คือความฉลาดของ CPU เนี่ยมันกลายเป็น AI เห็นไหมก็กำลังจะบอกว่า GPU ของไม่ใช่ GPU ของเขาฉลาดมากในการประมวลผลคือเร็วมากในการประมวลผลมันทำให้ GPU ตัวเนี้ยมันสามารถคำนวณและประมวลผลได้เร็วกว่าถามว่า CPU ตัวอื่นผมว่ามันก็ทำได้นะแต่มันอาจจะช้ากว่าในการประมวลผลไงสมมติเราถามไก่กับไข่ใช่ไหมอันนี้ไก่กับไข่สมมติเราให้เรียนรู้หยิบขึ้นมาอาจจะเป็นไข่ไก่แล้วกันถามว่าไก่กับไข่CPU ธรรมดาทั่วไปก็อาจจะใช้เวลาประมวลผลสัก30 วิGPU มันประมวลผลแค่3 วิมันก็เลยสามารถตอบเสมือนเป็นคนทั่วไปที่ตอบอันนี้น่าจะมันเอาจริงๆก็คือ CPU กับ GPU มันต้องทำงานร่วมกันเพราะว่าไม่งั้นน่ะพูดง่ายๆว่ามึงคิดหัวเดียวคิด2 หัวเอาคิดง่ายๆคือมันเปรียบเทียบว่า GPU มันเร็วมากก็เลยออกมาเพื่อให้รองรับนะครับใช่ผมเคยไปกับพี่เอกพจน์นะครับขายเครื่องที่เป็นเครื่อง AI นะ2 ล้านบาทตัวละ2 ล้านบาทเป็นเหมือนworkstation เลยให้กับหน่วยงานนะครับแต่หน่วยงานหนึ่งของภาครัฐแล้วกัน
ก็เอาไปใช้การประมวลผลเห็นไหมก็ใช้ AI มาช่วยคำนวณนะครับ เรามาพูดถึง AI แล้วเนี่ยกำลังจะบอกว่าโดยหลัก AI บนพื้นฐานของสมาร์ทโฟนเนี่ยถ้า อืม ถ้าถามว่าเราอยากได้อะไรบ้างดีกว่า วันนี้ถ้าสมมติเรามีสมาร์ทโฟนที่รองรับ AI พี่อ้ำพี่เอกอยากจะได้ฟีเจอร์ไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันล้ำอ่ะมันรู้สึกว่ามัน impact กับการใช้งานในชีวิตประจำวัน คือของมันต้องมีอะไรเงี้ย มันคือแบบใช้แล้วได้จริงอ่ะคือ อ่า คือวันนี้เรากำลังพูดคำว่า AI ไปเรียนรู้ AI สิ AI สิเดี๋ยวพี่ก๊อฟเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วกันก็ล่าสุดเนี่ยพี่ก๊อฟไปเมกาบางนา ก็ไปเจอ ไปป๊อปมา ไม่ได้ป๊อปมาไปนั่งสตาร์บัคไป อ๋อ สตาร์บัครอคุณผู้หญิงไปป๊อปมา อ๋อ กับคุณแม่ก็อยู่ดีก็มีเด็กประมาณ8 ขวบก็มาขอบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้มีใครนั่งไหมคะไม่ครับมันเป็นเด็กผู้ชายลืมไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นครับคะก็มาบอกไม่มีนะก็ยกไปสักพักเขาก็มีเพื่อนมาอีก2 คนก็ไปนั่ง3 คนนั่งสักพักก็มีคุณพ่อเขามาเนี่ยก็บอกว่าลูกเขากำลังกินสตาร์บัคอยู่ก็บอกว่าพ่อทำยังไงถึงได้เงิน2 ล้านภายใน2 สัปดาห์ ฮะ พ่อ เดี๋ยว เรื่องจริงเหรอ ก็พูด จริงสักพักแล้วก็คือคุณพ่อเขาเป็นนักลงทุนเป็นนักลงทุนหุ้นก็ถามว่าพ่อก็นิ่งไปเงียบๆไปก็ไม่ได้ว่าอะไรสักพักก็บอกว่าพ่อเป็นนักลงทุนมากี่ปีแล้วพ่อเขาบอกว่า20 ปีนะเขาบอกเนี่ยหุ้นตอนนี้หุ้น Starbucks ก็กำลังตกอยู่นะลูกก็เลยถามว่าแล้วคุณแล้วหุ้น Starbucks ตอนเนี้ยค่าเอาไว้เท่าไหร่ค่าเอาไว้เท่าไหร่รู้ไหมคือแปลว่าอะไร รู้ค่าเอาไว้คืออะไร จะไม่รู้พูดดิ มันคือค่า return นะครับ หมายถึงว่าเมื่อไหร่เราจะถึงจุดคุ้มทุน ROI ก็คือ เดี๋ยวอันนี้พ่อคุยกับลูกอย่างนี้ พ่อคุยกับลูก สุดยอด พ่อทำไงพ่อก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไปกด Chat GDP มั้งแล้วก็คุยกับ Chat GDP ค่าไว้ Starbucks เท่าไหร่มันก็ไม่ตอบถามมาอยู่4 ครั้งพูดทั้งแบบสั้นและแบบยาวมันก็ไม่ตอบแล้วพักไม่รู้มันตอบหรือไม่ตอบแต่เขาก็ไม่ตอบลูกเขาไปพี่กำลังจะบอกว่า Chat GDP หรือ AI เนี่ยมันไม่ได้ฉลาดทุกอย่างบางทีมันต้องเรียนรู้แล้วเราถามไปเนี่ยบางทีมันถามไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ตอบก็ยังจะมีคนพยายามถามมันอีกเพื่อจะอยากจะได้คำตอบคือบางอย่างถ้าถามแล้วมันไม่ตอบพิมพ์ถามจริงๆต้องอธิบายสั้นๆนี้ก่อนว่าไอ้ ROI ที่เขาพูดกันเยอะๆเนี่ยคือ return of investment ใช่คือสมมุติว่าการลงทุนสมมุติว่าพี่ก๊อฟซื้อบ้านมาหลังหนึ่ง1 ล้านบาทแล้วปล่อยเช่าเดือนละ 20,000 ก็เอา1 ล้านหารด้วย 20,000 มันจะออกมาเป็นเดือนที่จะคืนทุนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือROI ถ้าเอาง่ายอธิบายเพิ่มกับพี่อ้ำนิดนึงเสริมพี่อ้ำนะครับก็พี่อ้ำอธิบายก็ถูกแล้วอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟซื้อหุ้น AS เลยหุ้นตอนนี้สัก50 บาท50 บาทก็มันจะมีการปันผลทุก3 เดือนโดยปกตินะแล้วแต่หุ้นด้วยนะ3 เดือนถึง6 เดือนก็จะบอกว่ามีการปันผลคืนเท่าไหร่มันก็จะคำนวณว่าการปันผลเนี่ยโดยเฉลี่ยของค่า ROI เนี่ยจะได้เงินต้นทุนในการซื้อทุน50 บาทเนี่ยคืนในภายในกี่ปีก็หมายความว่าถ้าสมมติซื้อ50 บาทค่า ROI เนี่ยคืนได้ภายใน2 ปีคุ้มไหมกับการเอาเงินไปฝากก็ถือว่าอาจจะคุ้มก็ได้ไหมเพราะหุ้นแพงถูกไหมแต่ค่า return เนี่ยภายใน2 ปีคุณจะได้เงินทุนคืนแล้วก็ยังได้หุ้นเหมือนเดิมนะคือไม่ได้เงินคืนเท่าเราได้เงินปันผลเนี่ย50 บาทแต่มูลค่าหุ้นเราก็ยังมีอยู่นี่คือค่า ROIก็เด็กอายุ8 ขวบถามคุณพ่อแต่คุณพ่ออุตส่าห์จะโชว์ Chat GDP AI ให้ล้ำก็เลยบอกว่าบางทีฟังก์ชันที่เราได้ยินมากของ AI เนี่ย
มันก็ไม่ได้ฉลาดเสมอไปก็จะยังคือบางอย่างตอนนี้มันกำลังเรียนรู้ หลักการจริงๆนะไอ้คำสั่งเสียงเนี่ย หลายคนเนี่ยชอบพูดถาม AI แบบคำสั่งเสียงนะถามพี่เขาก็ทำคลิปขึ้นมา แม่งตอบไม่ตรงบ้าง เยอะมาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะฝึกให้มันเรียนรู้นะ คุณต้องฝึกเรียนรู้ในการใช้พิมพ์ ผมบอกเลยช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงพิมพ์ ก็เล เคยถาม ChatGPT ในเรื่องของการที่แบบว่าดูดวง ว่าคนเกิดวันนี้วันที่เท่านี้นะ เดือนนี้นะ ปีพศนี้นะดวงเป็นยังไงโอ้ยนางเหมือนนางมาค้นหา สา ข้อ ธ มูล ยาย ใช่ถามไม่ได้ ChatGPT โอ้ดูว่าสำนวนมันคุ้นๆสำนวนมันคุ้นๆไอ้เราก็เลยดูว่าอ๋อมันเอามาจากไหนเลยลองเอาสำนวนนั้นไปลองเซิร์ชใน Google อ๋อแม่งฉลาดว่าก๊อปมาทั้งดุ้นเลย แน่นอน ก็เอาอย่างนี้อธิบายง่าย ๆ ว่า อืม บางคนอาจจะเริ่มงงหรือไม่ค่อยเข้าใจหลักการการทำงานของ ChatGPT จะเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เมื่อก่อนเขาจะพูดเหมือน Google ว่าถ้าเราอยากจะหาอะไรเนี่ย เราจะดูสารบัญแล้วก็วิ่งไปหาคำตอบ แต่ ChatGPT จะวิ่งไปหาคำตอบเลยโดยที่นำคำตอบเนี้ยกลับมาให้เรา เมื่อก่อนเราต้องหาแล้วเปิดเข้าไปในหน้าหนังสือแล้วไปอ่านบรรทัดที่เท่านี้ถึงจะเจอคำตอบอะไรเงี้ย ใช่ มันจะทำให้เหมือนกับว่าการล่นขนาดของการเสียเวลาในการตอบคำถามให้เหลือเล็กลงสั้นลง แล้วมันจะสรุปลงมาข้างล่างด้วยว่ามันเอาข้อมูลเนี้ยมาจากไหน1 2 3 4มันก็ทำให้เรียกว่าเหมือนกับว่าอีกหน่อยหากเรามีอะไรที่ต้องการคำตอบเนี่ย เราจะไม่ถาม Google แล้วเราจะไปถาม ChatGPT และเราจะได้คำตอบโดยทันทีอะไรเงี้ยแต่จริงตรงนี้ต้องบอกว่าชอบไอเดียของซัมซุงชอบไอเดียของซัมซุงเพราะว่าเขาเอาในเรื่องของ AI เนี่ยมาที่บอกว่าในเรื่องของการเจนภาพ จริงๆเขาเริ่มทำมาตั้งแต่เรื่องของการลบวัตถุแล้วลบวัตถุแล้วที่แบบว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจากนั้นก็จะมีแบบว่าแต่ละยี่ห้อเริ่มมีการลบวัตถุซึ่งก็ดีเหมือนกันฉันชอบนะแต่คราวนี้ถ้าเรื่องของภาพอ่ะต่อเติมวัตถุวาดอะไรมั่วๆแค่วาดปลาเนี้ยมันก็ฉลาดเนาะเจนออกมาเป็นปลาได้แบบว่านั่นซึ่งแบบว่าถ้าเกิดวาดปลาแบบเด็กๆนึกภาพใช่ไหมวาดปลาแบบเด็กๆเด็กประถมวาดมันก็ยังฉลาดนะแม้กระทั่งไดโนเสาร์นี่คือพูดง่ายๆว่าดูแล้วมันเหมือนแบบว่า ไอ้กิ้งก่าที่แบบเขาคนก็ใส่อยู่ข้างในหุ่นอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าเป็นกิ้งก่าแบบลมนะไอ้ที่เป็นลมนะนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่แบบหยาบๆหน่อยมันก็เจนออกมาเป็นตั๊กโกติล่าเลยเอาถือว่าอันนั้นชอบนะและอีกอันหนึ่งคือในเรื่องของที่บอกว่าการแปลซึ่งถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย Google Translate ทำได้ไหมทำได้แต่พอในเรื่องของการแปลเนี่ยคือคุยโทรศัพท์แล้วมันแปลอย่างเงี้ยปุ๊บเงี้ยว่ะอันเนี้ยชอบอันเนี้ยชอบแล้วหรือแม้กระทั่งที่พี่อ้ำพูดเรื่องของการจดโน้ตการสรุปงานอะไรเงี้ยถึงบอกชอบก็แสดงว่าเฮียกำลังแนะนำว่า ตอนนี้กำลังมาแล้วก็คือเรื่องของการตกแต่งรูปภาพที่ใช้ AI ช่วยนะครับก็หมายความว่าไม่คุณไม่ต้องเก่ง เรื่องของการออกเล่น Photoshop เก่ง Photoshop หรือการตกแต่งภาพถูกไหมเราสามารถแตะแล้วลบวัตถุได้ใช่แล้วอย่างต่อมาก็คือเรื่องของการแปลภาษา อันนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวแปลภาษาใกล้ตัว แล้วก็การสรุปเมล อันนี้ก็จะเป็น AI ช่วยคำนวณ อย่างตอนเนี้ยพี่อ้ำกับพี่ก๊อฟเนี่ยก็ใช้ AI อยู่เหมือนกันนะในกึ่ง AI เพราะอะไรเพราะเราใช้แบ็กกราวด์เราใช้กล้อง และตอนนี้เป็นการใช้แบ็กกราวด์เพื่อที่เห็นไหมด้านหลังเราเนี่ยมันก็ทำการเจเนเรตภาพขึ้นมานี่ก็เป็น AI เพราะว่ามันเป็นการสร้างขึ้นมาโดยใช้ซอฟต์แวร์ แล้วก็เป็นการคำนวณถูกไหมในส่วนของนอกจากนั้นเนี่ย
ก็มีอะไรอีกพี่อ้ำเอาในเรื่อง มีอะไรไหม ก็ในเรื่องของการที่แบบว่าสรุปโน้ตที่ประชุมอย่างเช่นบันทึกเสียงที่ประชุมมาแล้วก็มีการสรุปมาให้ แล้ว ว่า ก็ถอดเป็น ที่ เป็นภาษา เป็นยังไงหรือแม้กระทั่งที่ไฟล์ PDF ใหญ่ อื ๆ ม อันเนี้ย แล้วสรุปมาเป็นแบบว่า บทเรียกว่าใจความสำคัญเนี้ย อันเนี้ยก็ชอบ เอ ซึ่ง อ อันนี้ก็จะมีข้อดีก็คือต่อไปเลขาก็จะตกงาน สรุปการประชุม แน่นอน ก็ นะ ต่ ค อ รับ ไป ไม่น่ารอด ก็ต่อไปก็ เพราะว่าเวลาเราประชุมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแบบ เฮ้ย เดี๋ยวน้องจดวาระการประชุมด้วย ถูกไหม แต่ ได้ค่ะ ใช้เอไอค่ะ ใช้เอไอค่ะ แต่สิ่งสำคัญต่อไปอนาคตก็คือความแม่นยำ วันนี้เรายังพูดถึงความผิดเพี้ยนอยู่ เหมือนที่เรากำลัง ใช่ คุยกันเมื่อครู่ ภาษา น้องอะไรน้องอุ่นใจที่พี่ก๊อฟล่าสุดพี่ก๊อฟเคยโทรไปแล้วพี่ก๊อฟก็ตำหนิไปนะ เพราะว่าคุยแล้วเราไม่ได้อยู่ในลิสต์ของที่เขาถูกสอนมาไง พอเราไม่อยู่ในลิสต์ที่เขาถูกสอนมาเนี่ย เดี๋ยวกลุ่มเปราะบางแล้วกลุ่มผมบางอะ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผมบ้าง กลุ่มผม ไป บาง ปลู เนี่ ก ย ผมอะ ปลูกอยู่นะ ก็กลายเป็นว่ามันก็วนลูปไง วนลูป วนจนทำให้หงุดหงิด คือมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ย ในโดยรวมอะเรียนรู้ขนาดไหน นี่ขนาดเราเป็นไอทีนะ แล้วถ้าเกิดเป็นคนทั่วไป คิดง่ายๆก่อน ถ้าเกิดให้คุณแม่โทรไปคุยกับ แล้วมีน้องอุ่นใจมา งงไหม? ไม่รอด ไม่รอด ถูกไหม? คือสิ่งที่กำลังจะมองว่า เราอาจจะต้องพัฒนาให้คนมีพื้นฐานในการเรียนรู้ เอไอไม่ได้ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม แต่ว่าเราอะจะต้องเรียนรู้ว่าลูกค้าของเราเป็นอะไร อย่ายัดเยียดเทคโนโลยีกับบริการตัวเองจนเกินไป เพราะเมื่อยัดเยียดกับบริการตัวเองจนเกินไปเนี่ย มันทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานเนี่ยได้รับผลกระทบ คือบางคนก็เหมือนตื่น Metaverse ตื่น Crypto เงินดิจิทัลนี่ไง 10,000 บาทนี่ไง เห็นไหม เงียบ ๆ ก็ตื่นไง เห็นไหม เอไอก็เหมือนกัน เอไอกำลังจะตื่น แต่ถามว่าเอไอพูดมาหลายปีแล้ว บ้านโฮมอัจฉริยะเห็นไหม สมาร์ตโฮมเนี่ย เอไอจะมีเอไอมาช่วยไหม สแกนใบหน้าของกล้องเนี่ย ฉลาดขนาดรู้ไหมว่า หน้าเราเนี่ยที่หันมามองเนี่ย มองเพราะว่าเราอยากจะให้มันติด หรือมองเพราะว่าเราแค่เหลือบตามอง เอางี้ดีกว่า มีอยู่ข้อหนึ่งว่าฝาแฝดสามารถสแกนหน้าเข้าแทงกันได้ไหม? อะไรเงี้ย แต่จริงๆ ถ้าถามอ้ำว่าเอไอที่อยากได้ จริงๆ ในส่วนพวกเนี้ยมันก็เป็นพื้นฐานที่น่าจะมีแล้ว แต่มองว่าเอไอที่เข้ามาช่วยในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น พวกค่าใช้จ่ายหรือหารายได้เข้ามา หรือช่วยในเรื่องของการลงทุน อะไรเงี้ย ผมว่ามันน่าจะค่อนข้างดีนะ ถ้าแบบว่าเข้ามาแนะนำการลงทุนหรือ ก็มีทริกบอกว่า ให้เอไอช่วยลงทุนอนาคต ก็ให้เอไอบอกว่า เฮ้ย ราคาขนาดนี้ มันตั้งราคาไว้ แต่ปัญหาก็คือเอไออะมันก็มี คืออย่าลืมนะว่าความเป็นจริงของโลกเนี่ย คอมพิวเตอร์มีความผิดพลาด ถูก หลายคนโอ้ คอมพิวเตอร์แบบเอไออัจฉริยะมากเลย ขนาดเอาง่าย Windows ที่เราตอบทุกวันนี้แม่งยังบลูสกรีนบ้าง บ้างเลย ถูกไหม ไอ้เทคโนโลยีพวกเนี้ย ความผิดพลาดของมันเนี่ย เรารับมันได้ขนาดไหน ในเรื่องบางอย่างเนี่ย มันผิดพลาดไปเรายังพอรับได้ แต่บางเรื่องมันผิดพลาดไปมันรับไม่ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เหมือนกันนะ คืออย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่า วันนี้เทคโนโลยีทุกอย่างเอไอคือการตลาดแล้ว ปีนี้คือการตลาดแล้ว ถ้าพูดถึงคอมพิวเตอร์นะ หรือเทคโนโลยีไอทีนะ ต้องมีคำว่าเกี่ยวข้องกับเอไอ ถ้าเมื่อ2 ปีที่แล้วต้องเกี่ยวข้องกับ Crypto ถูกไหม ร้านไหน ร้านนี้รับเงิน Crypto เว้ย คอมพิวเตอร์รุ่นนี้เซตนี้ขุดบิตได้เว้ย Metaverse เว้ย เข้าไปใส่แว่น VR ได้เว้ย อ
โลกเสมือน อื เว้ย ม เลือกซื้อเลือกช็อปอะไรเงี้ย เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า มี เดี๋ยวขนาดแว่น VR ยังบัฟกันเลยตอนเนี้ย อืม ขิง ตอน กัน นี้ หน้าดู ขายกันหมดหน้าตักแล้ว แต่ว่า ขิงกันหน้าดู แต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะว่า VR เนี่ย ราคาถูกลง อืม จากเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน5-6-7 หมื่นนะมั้ง ตอน เดี๋ นี้ ยว ก็ เดี๋ยว คือ เดี๋ยวยี่ห้อผลไม้ก็ยังแพงอยู่ อ้าวก็เรื่องของ นั่น เขา เขาเป็นแว่น ก็ปล่อยเขาไป อยู่มึงก็อยู่ของมันเจ้า อ๋ เดียวอยู่ อ แล้ว อันนั้น VR เออ หยอก เอ หย อ อก แล้วก็ AI ก็แว่น AR ก็ถูก อืม ลง ตอนนี้ซื้อแว่น AR ที่ไว้ดู หนัง หนังภาพยนต ดู ร์เนี่ย ภาพยนตร์ ใช่ เหลือประมาณ 8,000 แล้ว อืม ถูกไหม ซื้อมาดูได้เลยจอ100 นิ้ว โอ้โห เต็มตา เต็มตา แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันต้องกลายเป็นว่าเทคโนโลยีการตลาด ก็ต้องยอมรับว่า AI ถ้าใช้อย่างเมื่อกี้ที่เดลบอกก็คือใช้ในองค์กรภาคองค์กรธุรกิจเนี่ย อืม ดี เพราะว่าที่พี่ก๊อฟบอกเกริ่นไว้ว่า วันเนี้ยถ้าเราต้องการคนที่มาช่วยให้พนักงานเราเก่งขึ้นนะ คุณจะต้องมี AI ของคุณเว้ย เพราะว่าคุณจะบอกว่าเอา AI ไปใช้ ChatGPT เฮ้ย ถามซิว่าหน่วยงานของเราเนี่ย อยู่ตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ มันก็ตอบไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม ChatGPT มันไม่ตอบไม่ได้ แต่คุณจะสร้าง AI ของคุณเนี่ย คุณจะลงทุนไหวหรือเปล่า อืม อันนี้ก็คือคำถามที่ต้องตอบ เขาถึงขายโซลูชันในเรื่องของ AI ที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์ในส่วนของ Data ของ อืม ของตัวบริษัทหรือการทำงาน เพราะว่าคุณก็ไม่อยากให้ข้อมูลของคุณหลุดไปอยู่ใน GPT สาธารณะถูกไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง คือกำลังพูดต่อมาว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่รุ่นเรานะ รุ่นเรา อืม พี่ไม่รู้นะ รุ่นพี่ก็คงไม่ไหวแล้ว น่าจะ ที่ จบแค่ตรงนี้ จบแค่นี้คงไม่สามารถ เดี๋ จะ ยว เรียนรู้การพั ยั ฒ ง นา ยังใช้คำว่าพี่ได้เหรอฮะ ลุง ลุง ลุงแล้วอันเนี้ย ระดับเนี้ย ก็ต้องบอกว่าหมายความว่าเรียนรู้เรื่องของ AI เพื่อที่ว่าคุณจะต้องบริษัทต่อไปอาจจะมีหน่วยงานที่เป็น AI ของบริษัท หรือของภาคของเขา เพื่อที่จะเอาข้อมูลของเขามาประกอบกัน ก็คือข้อมูลภายในยอดขายลูกค้าการเคลมประวัติต่างๆ เนี่ย อืม มันสามารถนำมาใช้ได้ ข้อดีต่อมาก็คือลดการประชุมเว้ย ต่อไปมันจะลดการประชุมได้ เช่นผู้บริหารต้องการรู้ตัวเลขไม่ต้องให้ลูกน้องมารายงานแล้ว ถูกไหมใช้คำสั่งนี้กดไปที่แผนกนี้บอกกดไปที่ AI ตัวนี้เฮ้ยยอดขายเดือนนี้เป็นยังไง AI ก็จะเจเนเรตขึ้นมาปุ๊บอ๋อดูง่ายทำเป็นกราฟให้เลยซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์ของ AI ในอนาคต ที่มีความฉลาดในการนำข้อมูลมาประมวลผล แต่ฐานข้อมูลเนี้ยน่ะคุณต้องใช้ตัวที่เหมือนเดลเมื่อกี้ที่เดลบอกเดลขายเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นประมวลผล AI เขาถึงมาขายไงให้เซิร์ฟเวอร์สำหรับองค์กร เพราะคน เราต้องนำข้อมูลลูกค้าหรือนำข้อมูลต่างๆขึ้นไปให้ AI ช่วยวิเคราะห์ คือบางคนบอกเอ๊ะทำไมเดลเมื่อกี้ที่เราคุยอยู่มันทำไมต้องขายวะคำถามว่าทำไม ฉันต้องซื้อทำไม HP ล่าสุดเนี่ยก็ขายคลาวด์เซิร์ฟเวอร์สำหรับคลาวด์ทำไมต้องขายวะทำไมไม่ใช้บริการคลาวด์ของคนอื่นทำไมไม่ใช้บริการ AI ของคนอื่น มันเรื่องของความเป็นข้อมูลส่วนตัวของความปลอดภัยและ PDPA ณวันนี้เริ่มรุนแรงขึ้นรุนแรงก็คือหมายความว่าเข้มงวดขึ้นถูกไหมข่าว PDPA เนี่ยก็คือจะเห็นว่าเราไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วว่าจะเอาข้อมูลไปใช้งานได้ทั่วไปตอนนี้สามารถฟ้องร้องได้ข้อมูลของเรามีค่าแต่มักจะมีค่าสำหรับเอกชนแต่ไม่ค่อยมีค่าสำหรับภาคหน่วยงานเพราะแม่งชอบหลุด ราชการก็ต้องบอกว่าถ้าฟังอันเนี้ยถ้าน้องๆไปดูอยู่ก็คือถ้ากำลังเลือกเรียนหรือจะเรียนต่อมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มีความเชี่ยวชาญเนี่ยพี่ก๊อฟมองว่าสาขาของ AI เนี่ยมันเริ่มมีแล้วไม่ว่าจะเป็น Microsoft เองเนี่ยเขาก็พยายามจะพัฒนาบุคลากรที่จะมีความรู้ความสามารถด้าน AI ถูกไหมแล้วก็ในการเรียนต่อไปเนี่ยพี่เชื่อว่ามหาลัยดังๆเนี่ยก็อาจจะนำหลักสูตรในการเรียนการเรียนการสอนในการเขียนโค้ดขึ้นมาการเขียนระบบขึ้นมาที่จะมาใช้งานร่วมกับ AI นะครับอันนี้ก็จะเป็นง่ายขึ้นอีกหน่อยก็คือจะมี AI สำเร็จรูปที่เมื่อกี้เดลเห็นไหมเดล
AI for Telecom มันก็จะมี AI สำเร็จรูปที่เป็นแพ็กเกจมา เหมือนเป็นเน็ตเวิร์กอะชุดเน็ตเวิร์กเมื่อก่อนคุณหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเน็ตเวิร์กที่คุณใช้ในบริษัทเนี่ยจริงๆเขาจะมีชุดแพ็กเกจนะเป็นซอฟต์แวร์ในการควบคุมนะขายนะไม่ได้ขายฮาร์ดแวร์อย่างเดียวนะขายซอฟต์แวร์ในการควบคุมด้วยนะเป็นเงินด้วยนะและก็ต้องส่งคนไปเรียนเพื่อจะเรียนรู้ว่าคุณจะต้องเซตเน็ตเวิร์กยังไงให้ทีมนี้ใช้เน็ตเท่านี้ทีมนี้ใช้เน็ตเท่านี้ทีมนี้โหลดงานได้เท่านี้นะเข้าถึงข้อมูลได้แค่นี้นะทีมนี้ห้ามดู YouTube นะทีมนี้ห้ามเข้า Facebook นะมันสามารถกำหนดได้หมดหลักการเดียวกันต่อไปก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ออกมาขายซึ่งเด็กรุ่นใหม่น่าจะเก่งกว่าไม่ใช่น่าเก่งกว่าเราแน่นอนเพราะพี่ก็ไม่รู้เรื่องแล้วผมอาจจะมองว่าน้องๆอาจจะเริ่มคิดถ้ามองตามพี่ก๊อฟก็ถ้า AI มันเก่งมากขนาดนั้นแล้วผมจะเรียนเรื่อง AI ไปทำไมเพราะถ้าทำไปสุดท้าย AI ก็ทำงานแทนคนอยู่ดีต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่า AI ที่พวกเรากำลังมองเห็นกันอยู่เนี้ยตอนเนี้ยมันยังอยู่ในขั้นตอนของการ learning คือการเรียนรู้เราต้องส่งข้อมูลหลายๆอย่างหรือไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของข้อมูลรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปให้เขารู้จักก่อนเหมือนเราไปรู้จักเด็กน้อยๆคนหนึ่งเด็กน้อยๆคนเนี้ยยังไม่รู้จักอันไหนคือรถอันไหนคือมอไซค์อันไหนคือรถกระบะอันไหนคือรถบัสอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องป้อนข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปให้ AI ในการเรียนรู้ถ้าถามว่าแล้วที่พวกคุณไปเรียนเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับ AI เนี่ย AI ก็ต้องมีภาษาของเขาซึ่งก็ไม่สามารถพูดภาษาไทยใส่ AI ได้เลยทันทีว่านี่ประตูนะนี่นี้นะต้องการอย่างนี้นะ AI ไม่เข้าใจครับเขาถึงเมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะเจนรูปได้รูปหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องไปเรียนเรื่องพร้อมก่อนนะถามว่าพร้อมเนี่ยมันคืออะไรพร้อมมันคือชุดคำสั่งที่คุณจะต้องให้รูปเนี่ยเจนออกมาให้ได้สมมุติว่าเราอยากได้รูปผู้หญิงใส่ชุดไทยลอยกระทงคุณก็ต้องมีคำศัพท์ที่เป็นหนึ่งคือ humans ที่เป็นเจนที่บอกถึงเพศอย่างเช่นผู้หญิงมีผิวสีอะไรผมอะไรกำลังทำอะไรอยู่แบล็กกราวด์เป็นอะไรถืออะไรมันคือชุดคำสั่งในการพูดให้ AI ได้เจนออกมามันไม่ใช่ที่ว่าเราจะพิมพ์ภาษาไทยว่าต้องการชุดสาวใส่ชุดไทยลอยกระทงคืออะไรอย่างเงี้ยคือที่เราเห็นอย่างเราเป็นยูเซอร์ใช้งานเนี่ยคือมันสำเร็จรูปมาแล้วเพราะว่ามีคนสอนมาแล้วว่าก็พิมพ์แบบนี้คุณจะต้องตอบอะไรแต่ในส่วนของตัวหลังบ้านก่อนจะมาเก่งขนาดนี้ก็ต้องมีคนสอนแล้วก็ต้องมีคนแก้ไขจำอะไรนะซิมิได้ไหมเคยได้ยินไหมซิมิที่เป็นของเกาหลีที่เราเคยเป็น AI ใช่ไหมเขาก็บอกเป็น AI นะที่มันตอนแรกก็มีการพิมพ์คุยโต้ตอบกันสักพักก็มีคำด่าไงเราไม่เสิร์ชหาได้ซิมิอันนั้นก็เป็น AI เหมือนกันนะแต่ว่าเห็นไหมมีคนไปสอนคำหยาบมันก็เรียนรู้คำหยาบเห็นไหมก็เหมือนกันถ้าเราสอน AI ไม่ดีเราก็ต้องมีคนเป็นสอนไปแก้นั่นแหละมันก็เลยทำให้บริษัทมันก็ต้องบอกก่อนว่าบริษัทองค์กรเนี่ยมันไม่ได้สามารถมีคนที่เก่ง AI กันได้ทุกคนเพราะเนื่องจากว่าคุณมีความเข้าใจในการเรียนรู้ในการพูดคุยหรือในการป้อนคำสั่งข้อมูลให้กับตัว AI แล้วเนี่ยบางครั้งในการที่เจ้านายเนี่ยจะสั่งงานอะไรออกมาเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้อง convert พวกนี้ออกมาเป็น AI หรือเป็นภาษาเป็นพร้อมเพื่อที่เขาเข้าไปคุยภาษางานกับ AI ให้ AI วิเคราะห์และนำข้อมูลออกมาแต่ข้อมูลนั้นนะที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้าง complete แล้วสามารถนำเสนอได้เลยอะไรเงี้ยแล้วผมมองว่าในการที่คนจะเข้ามาประสานงานในการเรียนรู้เนี่ยยังมีช่องว่างอยู่อีกเยอะเพราะเนื่องจากว่ามันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้มันจะมีแกปค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากว่าคนเจน X อย่างพวกเราเนี่ยก็ถือว่าเก่งมามากพอแล้วตั้งแต่กระดานชนวนกระดานช็อคจนมาถึงกระดานแบบปากกาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันกระโดดข้ามมาค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันแต่รุ่นน้องๆเนี่ยมันจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะในการเรียนรู้พวกตรงนี้
ถ้าใครที่เรียนรู้ได้เยอะได้เป็นได้เร็วเนี่ย มันจะช่วยทำให้ออฟฟิศหรือบริษัทต่างๆ เนี่ยลดช่องว่างตรงเนี้ยเพราะเนื่องจากว่า อืม ซอฟต์แวร์ต่างๆ มันจะถูกพัฒนากันอย่างก้าวกระโดด แล้วคนที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานตรงเนี้ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีความคิดในรูปแบบใหม่ๆ มีความคิดค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็สามารถปรับนำมาใช้แล้วก็สามารถทำให้บริษัทเนี้ยสามารถใช้ AI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าพูดถามว่าวันเนี้ยเราเอา AI ไปโยนเลยให้สำนักงานเขตหนึ่งเขตบางรักก็ได้คิดว่าพนักงานที่นั่งอยู่ในเขตบางรักจะสามารถใช้ AI ได้ไหม ได้ทั้งหมด อาจ ได้ จะ แบบ ใช้ได้แต่ได้ทั้งหมดไหมเราอาจจะ ได้ ไม่ แล้ว รู้ ก็อาจ อ่า จะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ เราก็ยังต้องมี ก็ต้องมีคนที่หนึ่งเป็นวิศวกรทำในเรื่องของการทำหลังบ้าน อืม หน้าบ้านก็ต้องสอนด้วยว่าเฮ้ยต้องเรียนรู้ยังไงใช้งานยังไง วันเนี้ยเรามี AI ก็จริงแต่เราไม่เคยใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ อย่างเช่นสมาร์ทโฟนเราเนี่ยจริงๆทำงานได้หลายอย่าง อย่างล่าสุดเนี่ยพี่ก๊อฟทำคลิปแว่นขยายจำได้ไหมหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากเลยแว่นขยาย จริงๆมันอยู่กับเรามานานมากนะ อืม แต่ไม่มีคนรู้ ไม่ใช่ไม่มีคนรู้หรอกไม่รู้ เพราะว่าไม่มีคนสอน เพราะบางทีเนี่ยแอปพลิเคชันพวกนี้มันถูกเก็บไว้เป็นแอป Unity ของตัว Apple เอง อืม ก็มีคนไม่ได้กดไปดูก็ไปเจอเห็นไหมหลักการเดียวกัน วันเนี้ยเราเห็น AI ก็จริง เราอย่ากังวลว่ามันจะมาแทนเรา แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองให้เข้าไปอยู่กับเขาให้ได้ อืม และก็ต้องบอกว่านี่ในฝ่ายพนักงานนะ เด็กๆนะ ส่วนฝ่ายผู้บริหารเนี่ย ก็อย่าใช้แบบว่าคำพูดฟุ้งเฟ้อกับ AI อืม คือคุณต้องบอกเนี่ยต้องรู้ AI ฉันจะโชว์เหมือนคนนั้นเฮ้ยค่า ROI มันเท่าไหร่แต่ไม่ต้องโชว์ก็ได้ บางอย่างมัน เนี่ยมีอะไรไม่รู้ถาม AI ถาม ChatGPT สิถาม AI อย่าลืมนะว่าวันเนี้ย AI กับ ChatGPT หรือCopilot หรือ Garmin เอ้ยใช่ไหมของตัว Gemini ครับ Gemini โทษดี ครับ ไม่ได้แม่นยำ 100% ไม่ได้แม่นยำ 100% ดีใช้ได้ แต่ต้องเรียนรู้การใช้งานก่อน ผมต้องขอเสริมตรงนี้นิดนึงว่า อย่างที่พี่ก๊อฟพูด มันอาจจะได้เพียงแค่80หรือ90มันทำไมถึงไม่เต็มร้อยต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า มันไม่สามารถตัดสินใจถูกผิด แบบฉับได้เลยอย่างเช่น ถ้าเป็นรถวิ่งมา แล้วบังเอิญจำเป็นที่จะต้องเบรกกระทันหัน เพราะข้างหน้ามีคน และถ้าหักขวาไปเจอถ้าหลบเจอเสาก็ต้องเกิดอุบัติเหตุ อาจจะทำให้คนในรถเกิดสูญเสียชีวิต มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ผมก็ยังมองว่า AI ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ แล้วก็ในเรื่องของ nature culture อะไรต่างๆเนี่ยของแต่ละประเทศมีลิมิตที่ไม่เท่ากัน มันทำให้ทุกวันนี้ AI ยังเป็นแค่ co-pilot co คือผู้ช่วยในการขับเคลื่อนยังไม่ใช่ auto pilot มันยังไม่สามารถปล่อยมือได้ยังจำเป็นที่จะต้องมีคนเข้ามากำกับเหมือนกับว่าพี่ก๊อฟบอกว่าข้อมูลเนี้ยจำเป็นจะต้องรู้ในบริษัทแต่อาจจะไม่ได้รู้ทุกแผนกมันอาจจะไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นคนที่จะต้องมาตัดสินใจตรงนั้นก็ยังต้องเป็นคนอยู่และอย่างหนึ่งก็คือฐานข้อมูลเนี่ยมันไม่เท่ากันสำคัญเลยนะฐานข้อมูลไม่ได้เท่ากันลองไปเอาง่ายลองไปถามเรื่องหนึ่งกับ3 AI ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ตัว Copilot ตัว Gemini เนี่ยลองถามแล้วพี่ก๊อฟถามแล้วแม่งไม่เหมือนกันทำคลิปมาแล้วก็ไม่เหมือนกันแล้วถามว่าใครละเอียดกว่าก็ต้องบอกว่าความละเอียดไม่เหมือนกันอย่างสมมติว่าวันนั้นผมถามเอาตัวกุญแจที่เขาทำตกเป็นกุญแจล็อกเกอร์ไปถาม ChatGPT บอกก็เป็นกุญแจล็อกเกอร์ตัวหนึ่งเป็นกุญแจสำหรับเปิดล็อกเกอร์ส่วน Gemini เป็นกุญแจที่มีหมายเลขนี้แม่งลงไปลึกเลยนะมีหมายเลขบนตัวกุญแจบอกได้เลยอะว่าหมายเลขอะไรเป็นกุญแจล็อกเกอร์ที่ใช้ตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการสนใจต่อก็กดลิงก์ต่อไปเห็นไหมดีนะที่ไม่เป็นบิ๊กตี้ถ้าเป็นบิ๊กตี้มันจะบอกว่ากุญแจนี้มีขายที่ Lazada Shopee แล้วพี่เอกที่ไปใช้ AI ถามเรื่องดวงมันอ้างอิงอะไรได้บ้างก็คือเขาไปรวบรวมข้อมูลจาก
ในส่วนของเนี่ยที่เขาเหมือนเขาไปท่องเว็บมาไง อืม แล้วก็พอเราดูแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เข้าใจนะคือสำนวนมันคุ้น อืม ๆเพราะที่เขาเรียบเรียงมาอะไรเงี้ยสำนวนมันคุ้นๆรู้สึกว่า แต่พอเราไปหาดูแล้วใช่จริงๆด้วยเอามาจากตรงนี้ตรงบางส่วนเอามาจากที่ตรงนี้ พูดง่ายว่าเอามารวมมันเป็นก้อนเดียว อืม ก็เลยเข้าใจในส่วนของการทำงานเขาตรงนี้ไง อืม แต่ถึงบอกว่าก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งอื อื ม ม คือต้องบอกว่าวันเนี้ยหลายคนพูดถึง AI ก็วันเนี้ยอีกอันหนึ่งที่ AI ที่น่าจะมีประโยชน์มากๆ ตอนนี้ก็คืออันนี้ด้วยนะครับ AI ป้องกันน้ำท่วมฝีมือมหิดล อันนี้ต้องตบมือนะครับ อืม นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ของและคณะแพทยศาสตร์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีและมหาลัยมหิดลนะครับค้นคว้าผลงานนวัตกรรมป้องกันน้ำท่วมอัตโนมัตินะครับ อันเนี้ยก็คือต้องบอกว่า ช่วยในการคำนวณก็เรามองว่าช่วยในการคำนวณหมายความว่า มีการใช้ร่วมกับคลาวด์ก็คือ สามารถใช้ร่วมกับประตูนะครับ ประตูน้ำถึง100แห่งทั่วกทม อืม เห็นไหมนี่ก็คือเขาช่วยในการเปิดปิดน้ำคำนวณน้ำในระหว่าง1 ชั่วโมงไงก็คือคำนวณว่าภายใน1 ชั่วโมงน้ำจะเป็นยังไง ก็เปิดปิดประตูน้ำเพื่อให้ระบบเป็นอย่างนี้ แต่อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็แต่อยากให้ต่อยอดทั่วประเทศไทย เพราะปัญหาน้ำท่วมวันเนี้ยมันยาวมากนะถ้าพูดถึงแต่เทคโนโลยีมาพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติในประเทศไทยเนี่ย วันนี้น้ำท่วมของประเทศไทยเนี่ยเป็นภัยที่ร้ายแรงมากนะครับ อุทกภัยแล้วกันนะครับ ที่เราจะเห็นว่าข่าวล่าสุดที่วันเนี้ยที่อันนี้ตามเล่าทั้งวันเนี่ยช้างน้ำท่วม อืม เห็นแล้วก็น่าสงสารใช่ไหม อืม เรากำลังจะบอกว่าแปลกไหมเราประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้กันจริงๆเนี่ย เราจะเห็นว่าน้ำท่วมประเทศไทยเนี่ยทุกปีนะ แต่ไม่ได้ท่วมทั้งประเทศ แต่มีหลายจังหวัดที่น้ำท่วมมาก แต่ปัญหาของเราคือ เราไม่มีนวัตกรรมการป้องกันน้ำท่วม ที่เป็นรูปธรรมนะ อย่างอันเนี้ยก็จะมีเนี่ยเขาจะมีในส่วนของสวนสาธารณะที่โดดเด่นในการจัดการน้ำเห็นไหมคือระบบป้องกันน้ำในต่างประเทศเนี่ย อย่างตัวเนี้ยนี่เราเห็นของฝีมือนะครับ ในส่วนของเนี่ยกำแพงน้ำของประเทศนอร์เวย์เราเห็นคล้ายประเทศไทยเนี่ยก็มีคลิปช่วงนี้ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ย มีของประเทศจีนที่เป็นพลาสติกใช่ไหมสีแดงที่มากั้นน้ำที่เป็นกำแพง บาริเออร์ แบรีเออร์น้ำอันเนี้ยเขาก็มีเหมือนกัน คือในส่วนของน้ำท่วมที่เป็นภัยพิบัติเนี่ย ผมว่าเราต้องกลับมามองนะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีเคสสตัดดี้เยอะก็คือหมายว่าน้ำท่วมทุกปี เราน่าจะพัฒนานวัตกรรม แล้วก็พัฒนาอุปกรณ์อะไรที่จะช่วยดูแลเรื่องน้ำเพราะจริงๆการพัฒนาอุปกรณ์ที่ดูแลเรื่องน้ำท่วมนะ อันนี้นะนี่เขามีเลยนะ นี่ในประเทศไทยเนี่ย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผนังกั้นน้ำท่วมระดับโลกเห็นไหมนี่เนี่ยเป็นวอลน้ำเนี่ยก็โชยนะ เนี่ยอันนี้ก็มีเป็นคลิปวิดีโอนะ ว่าแบบว่านี่เนี่ยเอาเรือนะกระแทกเลยเนี่ยได้เห็นเลยว่าขออีกทีนะนี่เขาโชว์เลยว่าเขายึดกับพื้น คืออันเนี้ยจะเห็นว่าเขาก็ใช้ในส่วนของวัสดุ แล้วก็นวัตกรรมในการป้องกันน้ำเห็นไหมเราก็สามารถเรียนรู้จริงๆพี่ว่าคนไทยเก่งนะเรื่องการประดิษฐ์เนี่ยไม่ใช่ย่อยนะเพียงแต่ว่าต้องมีการเขาเรียกว่า
สนับสนุนอย่างจริงจังทำไมพูดคำว่าสนับสนุนพี่เอกน้ำหน้ามูทู่อะสนับสนุนเลย นั่นคือกำลังคิดอยู่ตอนที่ดูในรูปเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่ามันก็เหมือนกับ เขาเอาแผ่นกระแผ่นน่ะมาต่อเป็นกล่องเหล็กลอยน้ำมันก็เหมือนกับที่เขาต่อเรือนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแค่คิดอยู่ในใจว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วลักษณะของการต่อลักษณะของอะไรเงี้ย มันจะทำได้เร็วไหมอะไรยังไง ซึ่งมันในบางทีเราไม่รู้ไงว่าเวลาเราใช้ได้แค่ไหน 2 ปริมาณน้ำขนาดไหน เพราะฉะนั้นถึงค่าคิดอยู่ในใจว่า มันก็ควรที่จะทำได้เร็วกว่านี้หรือเปล่า หรือแบบมันมีวิธีที่ทำได้ง่ายกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีเป็นนี่ของพี่จีนนี่แผ่นพลาสติกที่ไม่ต้องมานั่งตอกนี่เดี๋ยวให้ดู เราไปหาได้ใน Shopee 当着今天还来到了小，当着今天还来到了小区车库。ที่เขาใช้ล่าสุดนี้เนาะ เห็นไหม实验证明效果还是不错。 แล้วข้างล่างมันจะ ช่วย ไม่ตึ ได้มันคือกันแรงกระแทกฮะเหมือนกับว่าถ้ามันมีแรงกระแทกเข้ามา มันก็จะไม่หงายเพราะว่าน้ำมันถูกกดอยู่ เนี่ยเห็นไหม คือต้องบอกว่าจริงๆก็ตั้งแต่ยุคโลกร้อนนะมันก็ทำให้น้ำแข็งละลายและโลกเรา3 ส่วนใน 4 ส่วนเป็นน้ำก็เราต้องอยู่เรียนรู้ไปกับน้ำนะฮะแต่เราต้องหาเทคโนโลยีช่วยหรือต้องเข้าใจเขา อันนี้ก็คือบอกเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยภัยพิบัติเนี่ยกำลังมา แล้วเราไม่ได้เจอปีนี้แล้วปีหน้าไม่เจอนะเราเจอทุกปีแน่ๆแล้วปีต่อไปมันจะหนักเรื่อยๆหนักเรื่อยๆแต่สิ่งที่กำลังจะมองก็คือ ถ้าเรามองวิกฤตตัวเนี้ยแล้วเรากลับมามองว่า เราต้องพัฒนาอุปกรณ์ที่ป้องกันและดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันการที่ 2ก็คือการกู้ภัย เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เรามีเทคโนโลยีพวกนี้แล้วเราก็ส่งขายต่างประเทศได้เลย เพราะภัยพิบัติพวกนี้มันมีทั่วโลกถูกไหมภัยพิบัติพวกนี้มันมีทั่วโลก แต่ตอนเนี้ยเราจะต้องมาเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยอะไรที่เราสามารถสร้างนวัตกรรมได้ถูกไหมเรามีทั้ง AI เมื่อกี้เราพูด AI เราก็ต้องมาคำนวณสิเมื่อก่อนเรามีไอเดียผลิตสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องลงทุนเองนะทุกอย่างนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีโปรแกรมหลายอย่างที่มีการจำลองสามารถจำลองทุกอย่างได้เลยนะจำลองแม้กระทั่งแรงน้ำเข้ามาอะไรเงี้ยระดับหนึ่งได้ด้วยการคำนวณอย่างเงี้ยมันก็สามารถจำลองก่อนแล้วก็ถ้าเราพัฒนาออกแบบและนวัตกรรมเราดีมันก็ส่งต่อยอดไปให้ต่างประเทศได้ด้วยและอย่างหนึ่งก็คือพี่กลับมานั่งคิดวันนี้เว้ยพี่เอกบ้านสมัยก่อนเราบ้านยกสูงนะใต้ถุนถูกไหมทำไมเมื่อก่อนบ้านเราต้องแบบบ้านยกสูงวะเพราะน้ำท่วมไงแต่วันนี้เราเปลี่ยนไปบ้านเราต่างจังหวัดเนี่ยเตี้ยหมดถูกไหมแต่สมัยก่อนเราจำได้ไหมสมัยเด็กๆเลยเนี่ยบ้านใช่บ้านต้องมีกระไดยกสูงขึ้นไปแล้วก็งงแค่เป็นบ้านจริงอ่ะวัตถุประสงค์เขาคืออะไรรู้ป่ะลมให้ใต้ถุนมีน้ำด้วยเพราะว่าน้ำมันท่วมบ่อยไงคือผมว่าสมัยก่อนเนี่ยน้ำมันท่วมอย่างพระโขนงเนี่ยถูกไหมเมื่อก่อนก็น้ำท่วมมีน้ำแม่น้ำก่อนที่จะมีการขุดลอกคลองเข้ามาช่วยระบายน้ำเนี่ยเอาจริงณตอนนี้เทคโนโลยีที่ใหม่ๆที่จะมาเราเคยใช้กันมาแล้วเราเคยใช้กันมาแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานน่ะเราจะมีบ้านเป็นแพลอยแพอยู่ระดับไหนก็ได้จะมามากขนาดไหนก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมมองก็คืออาจจะต้องออกแบบบ้านอันนี้มันต้องกลับมาย้อนกลับมาตั้งแต่โครงสร้างนะว่าบ้านที่สร้างเนี่ยมันต้องออกแบบโครงสร้างแบบไหนที่จะเหมาะสมกับภูมิประเทศเช่นตรงนี้เรารู้แล้วน้ำท่วมประจำเราอาจจะต้องออกแบบบ้านยกสูงหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าปัญหาที่เราเจอก็คือ
วันเนี้ยถ้าเราดูในข่าวเนี่ยจะเห็นว่าบอกว่าเฮ้ยทำไมน้ำมันไหลแรงมากเลย เพราะเราบางทีเนี่ยเราไปสร้างบ้านอยู่ตรงจังหวะที่น้ำไหลไงเดิมน้ำมันจะกระจายถูกไหมแต่พอน้ำเนี่ยมันถูกรวบรวมมาก็เหมือนเราทำช่องให้น้ำมันวิ่งมา มันก็กลายเป็นแรงน้ำอ่ะเข้าใจปะน้ำก็เลยวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิม ความรุนแรงของน้ำก็เลยมากกว่าเดิม ต่อมาก็ งั้น คือเรื่องของต้นไม้อีกต่างหาก อืมอันเนี้ยก็ต้องมองว่าในโลกของยุคปี เราต้องเรียกว่าปียุคเขาเรียกน่าจะเรียกว่ายากมากกว่าโลกาภิวัตน์แล้วนะ อืม อันนี้เรา 4G ใช่ไหม 4.0 5G แล้ว 5G แล้วด้วย มันต้องกลับมามองว่าทำยังไงให้ อืม ลดปัญหา เพราะไม่งั้นนะ เราเห็นข่าวเนี่ย วันเนี้ยเราเห็นข่าวน้ำท่วมเชียงใหม่ ตอนแรกบอกว่า เอ้ย มันไม่น่าจะท่วมเยอะนะ แต่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้นิวไฮหมดแล้วนะ แล้วนั่นปิดไฟเล่นเทคแล้ว ผิดกดผิด กดผิดเล่น กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย น้องยังไม่มา อืม ออกมาก็น้องก็ยังไม่มา เดี๋ยวนะ ยกเลิกยังไงวะ น้องก็ยังไม่มา เออ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เป็นกำลังใจนะครับ ในส่วนของผมแล้วผมเชื่อว่าทีมงานเราก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่เรื่องของน้ำท่วมนะครับ ที่ประสบปัญหาแต่ต้องผ่านไปได้ ก็ขอให้ผ่านไปได้ แล้วก็เราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ผมก็ได้แต่ส่งเงิน กำ ไป ลังใจ ไปบริจาคไป บริจาค ในทุกมูลนิธิที่ทำได้ร่วมได้ แล้วก็เห็นช้าง อืม ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองออกมาก็คือ ฝากเป็นพวก อันนี้ฝากในความรู้สึกผมนะ ฝากกองทัพหน่วยงานทหารนี่แหละ ผมว่าตอนนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีที่สุด ในการที่จะขนยุทโธปกรณ์ ขนอุปกรณ์ที่ท่านว่าสามารถช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ไปช่วยกัน นั่นแหละ มันจะได้แบบโอ้โห เห็นความเป็นระเบียบ เห็นพลังของทหารไทย ที่จะดูแลน้องๆดูแลสัตว์ต่างๆนะ แล้วจะเห็นว่าเฮ้ยทหารเนี่ยเขามียุทโธปกรณ์ แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามุ่งมั่น แล้วก็ความเป็นระเบียบความชำนาญ เนี่ย อันนี้จะดี เรือดำน้ำไงเรือดำน้ นี่ผมยังไม่พูดแล้ว นี่ ำแม่ชงมาขนาดนี้จะเหลือ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรือ อันนี้ก็จะบอกว่าอย่างที่ก็บอกว่านวัตกรรมเราอาจจะต้องหาเรือที่สามารถใช้ได้ ไม่มีแบบพัดเป็น ร เรื ว อ ดเร็ว กายเจ็ตสกี จริงๆโดยส่วนตัวผมนะ ผมว่าโดรนประเทศไทยควรพัฒนาโดรนเป็นรถที่บรรทุกโดรนส่งของได้ หรือเรือที่บรรทุกโดรนส่งของได้ ควรจะต้องมีแล้วโดรนในการส่งของเพื่อผู้ประสบภัยเผลอๆโดรน ใช่ ยังสามารถช่วยผู้ประสบภัยออกจากจุด เพราะโดรนเนี่ย อืม ในการไปดูใช่ไหมผู้ประสบภัยบางคนไม่กล้าออกจากบ้าน อืม เราก็ยังสามารถเอา ส่งของเข้าไปเติม ให้ด้ ให้เขาได้ ต่อมาก็คือนวัตกรรมต่อมาที่เป็นเทคโนโลยีต่อมาก็คือ ตัวพวกแบตเตอรี่ ที่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้ว เป็นแบตเตอรี่พกพา อืม ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ อันเนี้ยต่อไปจะขายดี เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านไม่มีไฟก็ตัดไฟก็ยังเอาแบตเตอรี่พวกเนี้ยไปใช้ ไป งาน ตากแด ได้ ดใช่เก็บไฟไว้ใช้กลางคืน ชาร์จโทรศัพท์ อืม หุงข้าวได้ มี ลงได้ พัดลมได้ ก็ หมด นี่ไงติดโซล่าร์เซลล์ทุกหลังคาบ้าน ไม่มัน ไม่ได้ดิ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง อื โซ ม ลาร์เซลล์ พอสมควรกัน เฮียถูกตัดไฟเฮียจะไปเอาโซลาร์เซลล์ ไม่คือโซล่าร์เซลล์หมายถึงว่าถ้าถึงว่ามันจะมีเบรกเกอร์แยกอยู่แล้วไง เข้าใจ มัน ระบ เป็น บ ที่ แต่น้ำท่วมไปที่ไอ้แบตเตอรี่ หมายถึงว่า ถ้าเกิดบ้านถ้าบ้าน2 ชั้นมันก็ไอ้นั่นได้ไง ต้องอธิบายพี่เอกนี้ก่อน ระบบออฟกิดออนกิดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายมันยังจำเป็นที่จะต้องพ่วงกับไฟ ไฟหลัก ไฟหลักอยู่ ถ้าไฟหลักดับอินเวอร์เตอร์ก็ไม่ทำงานก็จบเหมือนกัน ต้องไปใช้เนี่ยที่แบบว่าเป็นแบตเตอรี่พกพาที่ตอนนี้ผมเห็นนะ ผมคิดเลยว่าโอ้โหถ้ามีตังค์กูจะซื้อบริจาคเลย เพราะว่า แบตเตอรี่พกพา ที่เป็น ที่แคมป์เขาชอบใช้
ที่แคมป์แบบ พวก ชอบ แคม ใช้ ป์ชอบใช้อย่างนั้นแหละคือแล้วเรามีโซลาร์เซลล์ทั้ง2แผงอยู่บนนั้นน่ะ โอ้ แล้วต่อตรงมาที่แบตเตอ ส รี่ บา อั ย น เล นั้น ยเฮีย เพราะว่า มันก็คือตรงอะเข้า direct ตรง จริง ๆ พวกโซลาร์เซลล์ตอนแรกคิดว่าไม่ซับซ้อน พอดีผมไปเรียนพวกเรื่องนี้เพิ่มเติม มันค่อนข้างซับซ้อนและยุ่งยากขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน แต่เวลาเซลล์พูดมันจะชอบพูดง่าย ๆ ในด้านเดียว คือ ง่าย ๆ ลูกค้า แต่จริง ๆ มันไม่ง่ายอะ เนี่ย ผมมองอย่างงี้ แต่ราคามันก็เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม? เป็นตัวสำรองไฟข เอ อง อ เดล มันเหมือ ต้า น UPS สมัยก่อนอะพี่เอก แต่อันนี้เป็น มันสามารถสำรองไฟได้หมดใช่ไหม? แล้วก็ต่อ แล้ว อย่างงี้ อ๋อ แล้วเวลาใช้เนี่ย มันยกงี้ใช่ไหม? ก็ต้องอยู่บนหลังคาอยู่ดี อืม เราก็อยู่บน ๆ ๆ ชั้น 2 อย่างที่เฮียว่าไง อันนี้ อื แม่ง ม ชาร์จรถ EV ได้ด้วยนะเว้ย โคตรเจ๋งอะ ก็คืออยู่แค่ชานพักได้ เอะ นี่ ไรเงี้ย หรือเข้ามาใช้ในบ้านได้ ใช้ในบ้านเลย ใช้ในบ้านเลย ใช้ เนี่ ใน ย บ้านได้เลย ใช้ในบ้านเลย เพียงแต่ว่าตอนใช้อะคุณก็ใช้ใช่ไหม? ตอนกลางคืนหรืออะไรเงี้ย ใช้เสร็จคุณก็ลากสายออกไปตรงหลังคา อย่างเงี้ย ใช้ได้ แต่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ อย่างเงี้ย ชาร์จได้ ราคา ราคา น่าจะ ไม่ มันมี หนึ่ง แบบ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า USD ตอนเนี้ยราคาเริ่มต้น 8,000 โอ้ 8,000 ก็คือรุ่นเล็ก ๆ นะ รุ่นแบ ไม่รวมแผงนะ ไม่รวมแผง อืม แผงนี่ 5,000 กว่าบาท อุ๊ย เแดี๋ต่ว่า ยวนี้ถูกลงมาเยอะ แผ อืม ง 650 วัตต์ น่าจะเหลือ อืม 3,000 หน่อย อืม คือผมกำลังจะมองว่า เนี่ย เทคโนโลยีพวกเนี้ย ประเทศไทยเราต้องมาแล้วนะ เนี่ยเขาคิด ๆ ไม่ ก่อนเรา จริง เออ ๆ จริง ๆ ต้องบอกว่า เทคโนโลยีคนรู้ในเนี้ยยัง เขาเรียกว่า knowledge ยังน้อยอยู่ ยังรู้ในวงเล็ก ๆ มันควรจะต้องมีการ PR ประชาสัมพันธ์ให้วงใหญ่ขึ้น ให้คนตระหนักรู้ และ อืม ตระหนักใช้ หมายถึงว่ารู้และใช้เป็น ไม่ อื ใช่ ม รู้ว่ามีแต่ใช้ไม่เป็น อืม เหมือนโยนปืนให้ไปแต่ใช้ไม่เป็น อย่างนั้นแหละ ปลด อืม เซ เนี่ ฟ ย ไม่ได้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันมีขนาดเล็กเห็นไหม? อย่างเงี้ย อืม แต่ เขา ว่า เรียก ส่วน power bank แต่ว่าส่ว power นใหญ่ bank เขาจะไปใช้เป็นพวกแคมปิง ใช่ เว ไหม? ลาใช้แคมปิงอะ ใช้แคมปิง อะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามองดูว่า เฮ้ย อันเนี้ย ในวิกฤตเนี่ย ที่เราเจอกันอยู่เนี่ย เฮ้ย มันจำเป็นนะ เพราะว่าเราจะมีหลายคนที่ไม่ออกจากบ้าน แล้ว เพราะว่าก็กลัวทรัพย์สินหาย ใช่ กลัวทรัพย์สินหาย ก็คือจะไปบอกเขาว่า ทำไมไม่ออกจากบ้าน? มีคนบอก ทำไมไม่ออกจากบ้านวะ? อะไรอย่างเงี้ย มันก็ โอ้โฮ บางคนสะสมทองนะ ทองแม่ตั๊กเต็มตู้เลยนะ เฮ้ย มันเข้าไปได้ไงวะ? ไม่เกี่ยวเลย ทองม้วน หมายถึงทองม้วนใช่ไหม? เซฟ อย่างเงี้ย ทอง ทอง ไม่ใช่ แบตเตอรี่ อันนี้พากูไปทองเลย อย่างเงี้ย บางทีเขาก็เอาไปใช้ มีแอร์นะเว้ยเฮีย มีตู้เย็นด้วย ไอ้บริษัทเนี้ย เฮ้ย มันโอเคอะ โอเค ถือว่าใช้ได้ มีทั้งแอร์ มี แบต ทั้ง เตอ ตู้ รี่ เย็ กี่ น เปอร์เซ็นต์? แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์? แท้เปล่า แท้เปล่า? กี่แอมป์สิ ปะโธ่ มากี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ เสร็จแล้ว ก็ เนี่ยมันก็พูดถึงวิกฤตไง มันก็กำลังจะบอกว่า ตัวเขาเองเขามองถึงวิกฤตว่ามีคือต่างประเทศเขามองว่า เขามีพายุ ภัยพิบัติบ่อย แล้ว ทอร์นาโดนะ ทอร์นาโดต้องใช้จ่าย ต้องใช้แบบเอามาจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่าง ๆ เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน อย่างเงี้ย ผมว่าประเทศไทยเราอะ มีผู้ผลิตแบตหลายเจ้านะ 3M อย่างเงี้ย ของใครอะ ของไทยเปล่าวะ? ไม่รู้อะ เราไม่รู้นะ ผู้ผลิตแบตอะ ต้องบอกอย่างงี้ก่อนว่า จุดอ่อนของโซลาร์เซลล์ก็คือเรื่องแบตอะ เพราะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ยังมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้น อยู่เพียงแค่ 2 ปี 3 ปี แล้วก็ต้องเปลี่ยน แล้วตัวแบตเตอรี่ก็มีราคาค่อนข้างสูง อย่างตัว 8,000 เนี้ย ผมมองว่าอาจจะอยู่ได้ประมาณสัก 2 ปี 3 ปี ก็เหมือนกับแบตรถยนต์ อะไรประมาณเนี้ย คุณอ้ำ คุณผิดแล้ว เขาประกัน 10 5 ปีกับ 10 ปีนะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าเทคโนโลยีมาถึงขั้นนั้นได้เนี่ย มันจะทำให้น่าใช้มากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าทำไมผมถึงว่าตอนนั้น แผ่นโซลาร์เซลล์แม่ง 25 ปี แบตแม่ง 2 ปี มึงต้องเปลี่ยนแบตกี่ชุดวะกว่าจะครบ 10 ชุด นึกออกใช่เปล่า? อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้บางอย่างเนี่ย มันไม่ make sense มันไม่ make sense กัน มันมา บางบ้านแม่งเอาอะไรนะ แบตเตอรี่รถยนต์มาใช้ภายในบ้านเนี่ย แบตไอ้นี่นะ แบตไอ้ที่อยู่ใต้ท้องรถเลยลิเธียม อ๋อ ของรถ EV อะ คือ
คือคือมันก็มีเขาเรียกว่า ตอนเนี้ยที่เราเห็นว่าข่าวว่ามีหลายคนที่อยู่ตามข้างนอกอ่ะ ก็ต้องกลับมาว่าบ้านต่างจังหวัดเขาก็ไม่ได้มีเงินไง อื ไม่ ม ได้มีเงินเยอะ แต่สามารถนำพวกเนี้ยมาประยุกต์ใช้และขายต่อยอดได้ อย่างเช่นร้านรถเข็นเนี้ยก็สามารถนำแบตเตอรี่แบบเนี้ยถ้าเกิดเป็นของไทยยิ่งดีเลย ก็คือเอาไปใช้เวลาคุณเปิดแขวนไฟประดั อื บ ม ในรถใช่ไหมลูกชิ้นขายลูกชิ้นขายอะไรเงี้ยขายอาหารเงี้ยก็ต้องใช้ไฟนะ อืม ก็เมื่อก่อนเราก็จะเห็นว่าเขาใช้ไฟแบตเตอรี่ถูกไหมหนีบแล้วก็ขึ้นเป็นไฟหลอดนีออนส่องถ้าเราใช้แบบนี้ได้ก็เขาก็ประหยัดไป ก็ดีก็ประหยัด อืม ก็กลางวันก็เดินรับแสง เออ กลางคืนก็ขายของ เพราะจริงๆในโรงรถผมอะก็ใช้ตัวโซลาร์เซลล์ที่เป็นตัว LED อืม ตัวโคมเป็นแบบยิงสปอตไลท์ก็ อืม นี่ก็ใช้มาบ้าน6 ปีก็6 ปีก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ อืม ก็รู้สึกว่าแปลกเพราะเขาก็รับประกัน10 ปี แต่เนื่องจากว่าตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากเป็นตัวเล็กอะไรเงี้ย อืม ก็โอเค คือผมกำลังมองว่านี่คือเทรนด์เนี่ยคือเทรนด์จริงก็คือเทรนด์ของเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะไม่ว่าจะเป็นพลังงาน EV ถูกไหมรถยนต์ไฟฟ้า EV แล้วก็อย่างก็คือเทรนด์ของการที่เราใช้พลังงานสะอาดเยอะขึ้น อืม แล้วเรามีความจำเป็นที่จะต้องเอา อยู่กับธรรมชาติ อยู่คือ ในวันที่โดน ธรรม อย่างเงี้ย ชาติภัยธรรมชาติเข้า ไป มา ธรรมชาติเข้ามาอย่างเงี้ย เออ เราอาจจะต้องกลับมามองว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยทำไมเราไม่เรียนรู้ว่า อ่า หาสินค้าที่เอามาต่อยอดได้เนี่ย5 ปี อืม อันนี้ประกัน5 ปี เนี่ย อย่างน้อยก็เปลี่ยนแค่4 ครั้งอะ อ่ะ ประมาณ5 ครั้งก็ได้นี่ อะไร เขาก็ เงี้ย ใช้กับกาต้มน้ำอะไรเงี้ยเห็นไหมพวกนี้ได้เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ได้สำหรับเฮียเลยโปรเจคเตอร์ละ100 วัตต์เนี่ย อืม เห็นไหมเค ดู รื่อง หนั ช ง ง กลาง กาแฟ แปลง เค ดู รื่อง หนั ช ง ง กลาง กา แป แฟ ลง จริงๆก็ดูตามความเหมาะสม แต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันนะ อย่างบาง ถ้า บ้าน รถก็เห็นไหม แต่เจอภัยขึ้นมาจริงก็คงไม่ได้แฮปปี้ต้องมานั่งดู LED อ่ะจะเอาไว้แค่ชาร์จมือถือหรือ อืม เปิดพัดลมหรือทำอะไรในสิ่งที่จำเป็นหุงข้าวอย่างพี่ก๊อฟว่าเนี่ยแต่จริงๆถึงเวลานั้นมันคงไม่ทันได้หุงข้าวแต่เขาเอาข้าวของมาส่ง คือจริง ๆ แล้วอย่างน้อยมี มื พั อ ดลม ถือ สักตัวหนึ่ง จำเป็นมากๆ ถู ไม่ กไหม ควรที่จะต้อง เออ ให้มันดับไปเลย พัดลมมือถือหุงข้าวอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีนะ เพราะว่าหลายคนไม่ยอมออกจากข้างนอกไม่ยอมจากในบ้าน เครื่องกรองน้ำเนี่ย เครื่องกรองน้ำใช่พวกเนี้ย มันก็มีความจำเป็นไง อืม เนี่ยก็คือเราจะบอกว่าภัยธรรมชาติมาเนี่ย เราเห็นแล้ว แล้วเราก็รู้แล้ว ค ป วร ระเทศ จะ ไท ต้อง ย ยอมรับและรับมือ เราเจอเยอะ อืม แต่เราต้องมองว่า เอ๊ะ ถ้าในหน่วยงานภาครัฐนี่ก็หวังว่าเมื่อไหร่จะสร้างเป็นโครงการนะ คือจริง ๆ แล้วมันอาจจะต้องมี คือหน่วยงานที่พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องภัยพิบัติน้ำโดยเฉพาะเขาอาจจะมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราไม่เห็นการพูดคุยหรือออกแบบ ถูกไหมถ้าเราจำได้ของในหลวงโครงการแก้มลิง อืม จำได้ไหมโครงการแก้มลิงของในหลวงเนี่ย อันเนี้ยเราเคยได้ยินจำได้จดจำได้ ตอนนี้แก้มกูไม่ใช่แก้มลิงแต่แก้มบวมแล้ว คืออันเนี้ยก็มองได้ถึงว่าถ้าเราเห็นว่าวันเนี้ยน้ำท่วมบ่อย วิธีการแก้2เทคโนโลยีอะไรที่จะมาตอบโจทย์ เทคโนโลยีรอบๆตัวเรามีอะไรบ้าง มีเรื่องของพนังกั้นน้ำการบริหารน้ำด้วย AI ของทางทีมวิศวกร ไม่โดน อันเนี้ยก็อาจจะต้องใช้ทั่วประเทศหรือเปล่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วต้องคำนวณกับปริมาณการเรียกน้ำฝน ว่าฝนตกมาแล้วทำยังไง ต่อมาการแจ้งเตือนระบบการแจ้งเตือนที่เป็น SMS เนี่ยที่บอกว่าผ่าน SMS เนี่ยมันแจ้งเตือนเฉพาะที่มันคุ้มหรือเปล่า มันอาจจะต้องแจ้งเตือนทั้งประเทศไทยเลยไหม มันก็ทำได้นี่ เพราะจริงๆแจ้งเตือน SMS เนี่ยมันสามารถทำผ่านเน็ตเวิร์กได้ ถูกไหม ก็ไม่เป็นไรยังไงก็หลุดอยู่แล้วจะหลุดอีกสักครั้งเป็นไรตั้งกี่พันตั้งกี่ล้านเบอร์100 ล้านเบอร์มันนะ คือมันกำลังจะมองว่าในส่วนของเทคโนโลยีถ้าเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ AI พูดถึง AI อย่างเดียวเลย AI อยู่นะไม่ต้อง AI แล้วคนเนี่ยใช่ไหม
คำนวณและดูแลให้ดี แล้วก็มีแนวทางชัดเจนใช้เทคโนโลยีที่คุ้มค่า แล้วประชาชนเนี่ยเขาจะได้รู้ และอย่างหนึ่งก็คือ ผมว่าน่าสงสารนะ ทางเชียงรายโดนสองรอบนะ นี่เชียงใหม่ก็โดน2 รอบนะปีนี้ นี่จะมานนท์แล้วนะกำลังจะเข้านนท์แล้วนะ เนี่ยแล้วน้ำท่วมเนี่ย ปัญหาคือ หลายคนก็กังวลว่าของจะหาย ถูกไหมเมื่อกี้พูดถึงโดรนไงถูกไหมแล้วก็พูดถึงการขนอาหารขนอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขากลัวของหายเขาก็ไม่ออกไปไหน แต่เราจะเอาสินค้าเหมือนกับทำไมอเมซอนทำโดรนส่งของได้วะ ถูกไหมอีเกียตอนนี้กำลังจะทำโดรนส่งของนะ อย่างเงี้ยเราต้อง มัน พั ไม่ ฒนา มี หรื ใคร อเปล่า นึกถึงรถบ้างนะรถที่แบบว่า ถ้ารู้ว่ามันจะสามารถที่จะยกตัวเองเนี่ยขึ้นมาในขนาดอันนี้ถือเรียกว่าเหนือกว่าระดับน้ำได้หน่อยหนึ่งก็ยังดี เพราะตอนนี้ ก็ยากเนาะ มันยากตรงนี้น้ำมันเชี่ยวอย่างเงี้ยคือปัญหา อืม คืออย่างเช่นว่าจำได้ไหมเรามีรถฟอร์มวันปะที่เป็นรถลอยน้ำได้ ไอ้รถที่ รถโฮเวอร์คราฟต์ ฟอร์ม ฟอร์มวันที่ตอนนั้นมัน อ๋อ ตอนแรก300,000 ตอนนี้มัน600,000นะอันนั้นน่ะ อืม ลอยน้ำได้ แต่มันไม่ใช่น้ำเชี่ยวไง ปัญหาคือน้ำมันเชี่ยวต้องใช้เจ็ตสกีแสดงว่าแรงของน้ำมันรุนแรงมาก แล้วเจ็ตสกีเนี่ยที่วิ่งเนี่ยพังยังไงก็พัง เพราะว่าขนาดเห็นโคลนไหมเห็นโคลนหลังจากน้ำลดไหมโคลนแม่งติดเต็มไปหมดละอันนี้ต้องโอ้โหมานั่งล้างเลยล่ะ จริงๆ โคลนมันก็บอกอยู่แล้วว่าเพราะว่าถ้าเกิดโคลนมาเยอะขนาดนี้แสดงว่าต้นไม้หายไปเยอะ คือเลยต้องบอกว่ามันต้องกลับมองว่า เอ๊ะอะไรที่จะทำให้การช่วยเหลือในมันไม่ได้จบแค่เชียงใหม่ไงนี่เชียงใหม่กำลังจะเจอถูกไหมเดี๋ยวหลังจากเชียงใหม่แล้วมันก็ต้องลงมาอีกไงมันต้องมีแผนการรับมือที่แบบชัดเจนและทำยังไง ประชาชนถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเราไว้ใจได้ว่า ถ้าเกิดมาอีกรอบหนึ่งเรายังมีทางช่วยเหลือดูแล ปีไหนนะปีไหนที่เอาอยู่ 54 ปีไหนนะพี่อ้ำ 54 นะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ฟังดูแล้วเอาไปเป็นไอเดียได้นะ คือ1เรื่องของตัวระบบการกั้นน้ำคุณเอาไปเลยว่าเฮ้ยคุณต้องไปหาเรียนรู้แล้วถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจอะทำเรื่องพวกนี้ทำเถอะรับรองคุณขายได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีปีเดียวมันมีทุกปี แล้วหน่วยงานจริงๆแล้วอ่ะผมว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ควรซื้อนะแล้วอย่างหนึ่งก็คือ อย่างเช่นเคยดูข่าวที่โรงพยาบาลไหมลานนาปะที่น้ำท่วมลานจอดรถอ่ะคือเขาเอาไอเนี่ยถุงทรายไปกั้นถูกไหมแล้วเห็นเมื่อกี้ไหมของจีนอ่ะที่เขาเป็นผนังกั้นเห็นไหมถ้ามีแบบนั้นมาก็จะช่วยได้ถูกไหมคือตอนนี้มันต้องมาดูว่าอะไรที่พัฒนาได้เตรียมพร้อมเพราะปีหน้าไม่ใช่ว่าปีหน้าจะไม่มีปีหน้าก็อาจจะเจอได้ภาวะโลกร้อนนี่มันยาวนะโลกเดือดใช่ไหมอ้ำตอนนี้ก็โลกเดือดแล้วทางโหราศาสตร์นี่คำนวณไหมบ้างว่าถ้าเกิดเราจุดจบโลกเราเจอน้ำท่วมบ่อยเราต้องควรจะไปที่ไหนดีแหมถ้าเจอน้ำท่วมบ่อยดีไปที่ไหนดีน้ำท่วมบ่อยก็หนีขึ้นที่สูงแต่บางทีที่สูงก็ตั้งนั้นนะแต่จริงๆแล้วว่าถามว่าทางโหราศาสตร์คำนวณได้ไหมอันนี้คือจริงๆอ่ะมันก็มีไอ้นี่อยู่แล้วอย่างปี54มันก็เหมือนกับว่าปี54เราก็ต้องถอยหลังไปกี่ปีว่ามันทำไมเหตุการณ์นั้นช่วงนั้นเป็นยังไงทางโหราศาสตร์เขาก็จะเป็นการดูดวงเมืองไงว่าดวงเมืองช่วงนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมถึงประสบสภาวะนี้นู่นนี่นั่นมันก็มีบอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือนอกจากว่าถ้าคนที่ดูเป็นและสามารถที่จะรู้ได้ก่อนว่าแสดงว่าช่วงเวลานี้มันเป็นอย่างนี้นะช่วงเวลานี้เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้นะเราจะได้
หาวิธีเพื่อที่จะเตรียมตัวรับมือก่อนอย่างเช่น หรือว่าเราจะย้ายที่ดี หรือว่าเราจะไปไปอยู่ที่เป็นตึกสูงๆดีอะไรเงี้ย มันแล้วแต่คนไงอืม นอกจากข่าวน้ำท่วมก็ยังมีข่าวรถบัสเนาะที่เป็นข่าวที่ใกล้ตัวแล้วเอ่อข่าวที่ คือ ข่าวเศ ร ร้า ถบัสนี่ น่าสลด เอ ใจ อไม่อยากพูดเลย เพราะว่ามันเป็นเหตุที่ว่าหนึ่งต่อเติม ดัดแปลง อืม คืออย่างนี้เลยใช้คำว่าต่อเติมและดัดแปลงเลย เจตนามาก คือผมเนี่ยเคยเป็นเด็กรถทัวร์นะครับเด็กรถเลยแหละระหว่างกรุงเทพอรัญตอนเป็นเด็กรถทัวร์เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก6 เดือนเนี่ยก็จะบอกว่าทำไมต้องมีเด็กรถอันนี้ก่อนทำไมต้องมีเด็กรถคำถามคือเด็กรถเนี่ยกับคนขับเนี่ย เด็กรถเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะอยู่ประจำรถเพราะว่าเขารู้ว่าของอยู่ที่ไหนเข้าใจไหมมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือของรถเนี่ยและเด็กรถจะรู้2ก็คือไอ้ค้อนทุบกระจกเนี่ยเราจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะได้ทุบกระจกออกเพราะว่ามันมีเหตุพวกนี้คือเราในเรื่องเนี่ยก็คือในข่าวก็จะมีเหตุว่าไม่มีเด็กรถเห็นไหมแล้วคนขับรถเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนขับรถประจำรถคันนี้หรือเปล่าปัญหาคือเกิดอุบัติเหตุปุ๊บชิ่งเลย อันเนี้ยเขาก็มองว่าเวลาขับรถใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นรถทัวร์กรุงเทพอรัญเนี่ยก็จะประจำรถคันนั้นเลยนะโดยส่วนมากจะไม่ย้ายจนกว่ารถจะเสียถึงจะย้ายคนขับกับเด็กรถไปคันอื่นซึ่งแล้วจริงๆแล้วพอย้ายเด็กรถไปคันอื่นเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นเด็กรถประจำคันนั้นนะก็จะมีเด็กรถประจำคันรถของคันเดิมเนี่ยอยู่บางทีถ้ามีเด็กรถคันนั้นอยู่เราก็ไม่ได้เป็นเราก็ต้องว่างงานไปหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะสำคัญก็คือการขับรถสาธารณะที่ส่งผู้โดยสารต่างๆเนี่ย1คุณต้องมีความรับผิดชอบอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าคุณต้องมีความรับผิดชอบหมายความว่าคุณต้องดูแลรถการเป็นเด็กรถสมัยก่อนผมเนี่ยตื่นเช้ามาก็ต้องมาดูแลทุกอย่างก่อนเติมดูน้ำมันเครื่องว่าขาดไหมยางต้องเคาะยางเคาะไปฟังเสียงป้องๆก็ไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหมเคาะไว้ก่อน เคาะไว้ก่อนตอนเด็กตอนหลังๆเขาจะฟังเสียงยางต้องฟังเสียงอย่างนี้เครื่องยนต์นะครับดูว่าสตาร์ทรถแล้วเสียงมีเสียงผิดปกติไหมประตูฉุกเฉินต้องเปิดทุกครั้งก่อนขับนะเพราะผมเป็นรถที่มันมีประตูฉุกเฉินอยู่ด้านข้างรถป.1แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเนี่ยก็คือตรงห้องน้ำกับประตูเนี่ยจะอยู่ข้างกันตรงข้ามกันใช่ ตรงข้ามกันได้สังเกตอย่างนี้แล้วก็ประตูทำไมประตูคำถามออกมาเฮ้ยทำไมประตูมันดันไม่ได้เพราะประตูหน้ารถเนี่ยมันจะมีโชคไอโชคที่มันดันเนี่ยมันดันแรงมากเพราะว่าประตูพวกนี้จะเป็นไฮดรอลิกมันเหมือนกันลมไงดันผู้ชายดันไม่ได้เลยมีเด็กรถโดนประตูหนีบอะตายอะมีคือจังหวะเข้ามาแล้วคนขับรถรีบปิดอะเด็กเข้าไม่ทันก็โดนดีบก็มีอันนี้ก็มีเหมือนกันเพราะมันแรงมากคืออันเนี้ยเป็นอุทาหรณ์ของประเทศไทยว่า1รถต้องพิจารณาแล้วว่ารูปแบบรถอะไรที่เหมาะสมกับการเดินทางมันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วไงในเรื่องของการเดินทางไกลเนี่ยรถประตูฉุกเฉินเนี่ยด้านข้างอันนี้พอไหมทำไมเขาแชร์รถประตูฉุกเฉินของต่างประเทศที่ประตูด้านหลังเห็นไหมแล้วก็เรื่องของตัวก๊าซเชื้อเพลิงเนี่ยอันเนี้ยคุณจะต้องกลับมาดูว่าการดับหรือการตัดวงจรยังไงให้ดีกว่านี้แล้วก็สำคัญคือคนขับจะต้องเป็นคนขับรถที่มีประสบการณ์กับรถนั้นจริงๆอันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมากๆครับแล้วก็อย่าเป็นเหมือนกับมาแป๊บเดียวแล้วก็พอข่าวเงียบๆไปสัก3 เดือนมันก็เหมือนเดิมอันนี้ไม่เหมาะไม่หรอกจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นอะไรที่ไม่ควรที่จะต้องประหยัดต้นทุนขนาดนั้นคือติดไม่ว่าการดัดแปลงต่อเติม
อืม ถ้ามันนอกเหนือจากกฎหมายอ่ะยังไงก็ผิดอยู่แล้วอ่ะแต่มันเป็นความจริงอย่างหนึ่งนะเฮียว่าผู้ประกอบการโดยส่วนใหญ่อะคิดว่าไม่เป็นไรนะถ้าที่ผู้ประกอบการที่แบบต่อเติมนะ คิดว่าไม่เป็นไรนะมันความคิดแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง ใช่ มันคือหลายคนมักจะคิดว่าไม่เป็นไร แต่พอมันเกิดเหตุแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ ผมบอกแล้วว่าเวลาเราเกิดเหตุอะไรปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้ว AI มันมีพลาดได้เห็นไหมอะไรที่มันเสียหายแล้วมันมีความยิ่งใหญ่อะมันไม่คุ้มกับการที่จะบอกว่าไม่เป็นไร เมื่อก่อนรถน้ำมันเนี่ยผมเป็นรถน้ำมันผมสมัยรถน้ำมันดีเซล เติมครั้งหนึ่งเนี่ย2,000เลยนะ ไปกลับกรุงเทพเฉพาะไปอย่างเดียวขาไปอย่างเงี้ยนะ ไปกับกรุงเทพเติม2,000มันไปทำไมวะ เติมครั้งละ2,000 กว่าบาท แล้วก็ต้องบอกรถคันใหญ่ แล้วก็เปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ย พอมันน้ำมันมันแพงไง คนก็เลยต้องมาใช้ตัวแก๊ส แต่ผมกำลังว่ามาถึงยุคแล้วล่ะ ที่จะมีรถพลังงานไฟฟ้า ถูกไหมพลังงานไฟฟ้า แต่รถที่วิ่งไกลตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันอาจจะลดขนาดลงเรื่อยๆนะ เพราะว่าจำนวนผู้โดยสารในการเดินทางปัจจุบันเนี่ย มีเป็นเครื่องบินบ้าง เป็นรถตู้บ้าง รถไฟบ้าง รถไฟบ้าง ใช่ค่อนข้างหลากหลายรถส่วนตัว คือมันทำให้จำนวนคนไม่เยอะแล้ว ก็จะมีมินิบัส ตอนนี้ล่าสุดแม่ผมมาเนี่ยใช้มินิบัสนะ มินิบัส ก็ค่อนข้างปลอดภัยเซฟกว่า แล้วก็ วันนี้เรา ถ่ายเทคนได้ เราพูด ได้ ถึง ไว รถทัวร์ถูกไหม รถตู้ล่ะ รถตู้ที่ ร มี ถ ติด ตู้หยุดเลยนะ ตอนนี้เหมือนจะหยุดไปเยอะ รถตู้ที่มีติดแก๊สมีไหม เราต้องถามก่อน ถ้ามีแล้วเราต้องทำอะไรต่อไหม เราต้องดูแลไหม เดี๋ยวนี้ยังมีปั๊มแก๊สอยู่อะ มี NGV LPG LPG ก็มีนะ ก็มีคนเคยติดมาแล้ว มันต้องไปต่อไงใช่ปะอันนี้มันก็กลายเป็นว่ามันถึงเวลาที่เราต้องมาคุยกับเขาก่อน เขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ย เขาคือกรมขนส่งทางบก เขาคือผู้ให้บริการทุกเจ้า ว่ารถบัสรถทัวร์รถต่างๆเนี้ย คุณ ติด ใช้ แล้ว อะไร คุณ ไง ใช้แก๊สอะไร แล้วระบบความปลอดภัยของคุณเนี่ย วันนี้มันเซฟตี้พอหรือยังถูกไหมแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่สนับสนุนล่ะ เรามีโครงการที่รัฐส่งเสริม ถ้าซื้อรถไฟฟ้าของคนไทยมีแล้วนะรถไฟฟ้าของคนไทยก็มีนะรถบัสถ้าพี่จำไม่ผิดเอาส่วนต่างให้เขาไหมเหมือนเรายอมลดให้เลยว่า คุณขายคันนี้แล้วมาซื้อคันนี้ อาจจะเพิ่มเงิน1 ล้านบาท หรือ500,000 บาทก่อนก็ได้ดาวแล้วก็ผ่อนไป แต่คุณได้รถไฟฟ้าใหม่เลย เอาไปทำอาชีพคุณไป คืออันนี้มันเป็นทางเลือกที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีทางรอด2ก็คือมันทำให้รถไฟฟ้าของคนไทยก็ได้ขายด้วยถูกไหมมันอาจจะต้องมันต้องอาจจะมาคิดแล้วว่าทำยังไงในการสนับสนุนที่เป็นระยะยาว เมื่อเราเห็นปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นมาเราควรจะต้องคิดถึงระยะยาว ไม่ใช่เหมือนกับประเทศไทยได้สุภาษิตไทยมันเป็นประจำเลยวัวหายล้อมคอก นึกว่าดำรถเตาผุด ไม่ใช่ เหมือนด่าผู้ใหญ่ นี่ไงอันนี้เตาผุดเห็นเลยก็เป็นถังสีขาวคือมันกลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่าวันนี้ถ้าเรายังปล่อยไปแบบเนี้ยแล้วเราบอกเฮ้ยมันผิดไม่มีทางแก้ไอ้คนก็แอบวัตถุประสงค์จริงๆสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการควรจะมีคือจิตสำนึกต่อสังคมจิตสำนึกต่อในเรื่องของผู้โดยสารที่เขาใช้บริการอันนี้คือในกลุ่มคนในกลุ่มที่แบบว่าแปลงรถนู่นนี่นั่นแล้วแบบเผื่อเกิดเหตุอย่างนี้นะคือถ้าเกิดกลุ่มที่เขาทำดีอยู่แล้วนั่นก็คือคือปัญหาคือจิตสำนึกผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแต่ณวันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อน เราไม่สามารถตรวจสอบจิตสำนึกแต่ละคนได้เพราะอันนี้ผมไม่รู้จริงคือถ้าเป็นรถดีเซลที่ไม่ได้ใช้แก๊สมันจะไม่เกิดไฟลุกไหม้
หรือว่าจะเกิดน้อยกว่า มันจะไม่รั่วอันเนี้ยมันเกิดจากการรั่วของถังที่แปดที่อยู่บริเวณนั้นเข้าใจป่ะแล้วน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าโดยน้ำมันนะถังมันจะอยู่ด้านข้างแล้วชนด้านหน้ามันไม่รั่วหรอกเพราะว่ามันอยู่ตรงบริเวณถังน้ำมันใช่ไหมแล้วโอกาสที่ถังน้ำมันรั่วแล้วติดไฟอ่ะมันน้อยกว่าแก๊สถูกไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากนั้นก็คือต้องมีเด็กรถจะรู้ว่าทุบกระจกยังไงทุบกระจกเสร็จต้องเอาผู้ใหญ่สมมติถ้าสมมตินะอันนี้สมมติเฉยๆนะสมมติเฉยๆนะถ้าผมเป็นเด็กรถนะสมมตินะทุบกระจกปุ๊บผมก็หาผ้ามาเอาตัดเศษกระจกผู้ใหญ่ลงไป1 คนที่เหลือเราเอาเด็กลงพอผู้ใหญ่ก็รับเด็กถูกไหมต้องลงมา2 คนก่อนเพราะอีกคนต้องลำเลียงข้ามถนนคือมันสามารถทำได้ถ้ามีคนรู้ว่าต้องทำอะไรคือพี่ไม่โทษคนที่อยู่ในรถเลยเพราะว่าเขาไม่รู้เขาไม่ใช่อาชีพเขาไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรค้อนทุบกระจกมันก็เหมือนกับว่าเวลาเราคือรถเมล์ผมก็เห็นทุกครั้งนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเคาะตรงไหนจนมีคลิปใน TikTok หรือในต้องเคาะขอบไม่ใช่เคาะตรงกลางนะคือถึงรู้เขาบอกว่าหัวมันเป็นเพชรเศษเป็นเพชรบางบานก็เคาะไม่ได้นะต้องเคาะเฉพาะบานด้วยที่มันเป็นไม่ใช่เซรามิกอะไรสักอย่างจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้มีใครมาสอนเด็กรถหรอกหรือมันรู้ว่าตอนเคาะมึงเคาะให้สุดแรงคือเคาะไปเถอะเพราะมันเป็นตัวกรีดกระจกเข้าใจป่ะมันกรีดยังได้เลยเพราะว่าตัวมันเป็นเพชรไงมันกรีดได้แล้วก็เคาะได้ทุบลงไปเนี่ยมันก็กระจกก็แตกแล้วเพียงแต่ว่าเทคนิคในการทุบที่ถูกวิธีกับเทคนิคที่ใช้ฉุกเฉินเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันในมุมมองพี่นะคือทุบให้มันแตกทุบได้เสร็จแล้วเราก็โยนแล้วก็เอาคนเนี่ยผู้ใหญ่ลงไปก่อนแล้วก็เด็กลงไปก็เอาผ้าม่านมาต่อมาในรถมีถังดับเพลิงนะในรถของต้องมีอยู่แล้วทุกคันถูกไหมมีอยู่ด้านหน้าในสมัยของพี่นั่งพี่ขับเนี่ยพี่เป็นเด็กรถมีก็ใช้ถังดับเพลิงได้ระดับหนึ่งแต่มันเป็นแก๊สไงเราเลยไม่รู้ว่าใช่แก๊สจะไม่สามารถใช้ถังดับเพลิงบางแบบได้ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ต้องใช้เป็นสารเคมีที่เขาเคยเราก็ไม่รู้รายละเอียดตรงนี้ก็ขออภัยใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหตุการณ์ผ่านเนี้ยที่มองว่าอันเนี้ยเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆเพราะมันไม่น่าจะเกิดเพราะว่าเพราะพี่เคยเป็นเด็กรถไงพี่ก็บอกว่า1ทำไมไม่ทุบกระจกในมุมมองพี่เลยนะ2ก็คือทำไมพอเราฟังข่าวรู้ทำไมไม่ทุบกระจกอุปกรณ์ที่ทุบกระจกมันไม่มีมีดิมันจะติดอยู่ตามเสาทุกอันแหละแต่แค่เราจะไม่ได้สังเกตในรถมันมีหรือเปล่าล่ะไม่รู้มันไหม้ไปแล้วมันมีอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้รถเมย์ยังมีแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มีนะแต่ตามหลักแล้วมันต้องมี2ก็คือมันต้องมีเด็กรถไอ้นี่ยังมีเลยพี่รถ BTS ยังชี้ให้กระอยู่ดูเลยคือมันต้องมีเด็กรถเพราะว่าต้องรู้เรื่องรถ2ก็คือเห็นคนขับที่ลงมาแล้วมันช่วยไม่ได้ก็เอาพยายามมาถังดับเพลิงมาดับถูกไหมแต่คำถามคือคนขับก็ไม่น่าจะรู้เกี่ยวกับรถมากเพราะถ้าเขารู้เขาก็น่าจะรู้ว่าเขาต้องทำยังไงกับรถถูกไหมก็อาจจะอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าต้องสอนให้รู้ว่าวิธีการดับแล้วมันไม่มีตัวสวิตช์ตัดการทำงานของแก๊สเลยถ้าเกิดดัดแปลงถังแก๊สขนาดนี้แล้วดูสถานของการเชื่อมต่อถังแก๊สก็เห็นแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรที่ปลอดภัยหรอกไม่หรอกพี่ว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ไงคนขับพี่ว่าเขาน่าจะไม่รู้เพราะว่าเหมือนกับรถแบบนี้ก็คือที่เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้ขับเป็นประจำเหมือนกับมีงานแล้วก็มาขับอะไรเงี้ยไม่เพราะจำได้ว่าตามข่าวคือมันไม่มีไอ้ตัวทุบกระจกไม่มีตัวทุบกระจกโอ้ยิ่งหนักแม้กระทั่งไอ้ถังดับเพลิงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่างานเนี้ยจะบอกว่าทำไมเขาถึงไม่ทุบกระจกเพราะมันไม่มี
อืม คือในมุ เอา ม ไม่ มอง ใช่ว่าจะเอาอะไรไปทุบกระจกก็ได้นะ ไม่ได้ ไม่ นะ ได้ อืม มันยาก เพราะว่า อืม กระจกพวกนี้มันหนา ก็เลยบอกว่า อืม อันเนี้ยเราฟังในฐานะเราฟังครั้งแรกก่อนไง เพราะเราเคยเป็นเด็กรถ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ทุบกระจก อันนี้คือเหตุผลไง นี่ก็คือเป็นบทเรียนราคาแพง และที่สำคัญก็คืออยากฝากไว้ว่า ต้อง อืม มองว่าทำยังไงให้ระบบรถแบบเนี้ย รถขนส่งนะ ให้เซฟที่สุด ถึงเวลาเปลี่ยนหรือยัง ระบบเมื่อก่อนมันเป็น LPG ระบบ NGV วันเนี้ยก๊าซพวกเนี้ย มันต้องบอกว่าเมื่อก่อนน้ำมันมันราคาแพงถูกไหม แล้วก็ใช้ก๊าซตัวนี้ราคาถูก ต่อมาก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้า พลังงานทางเลือกสะอาดเนี่ย ภาครัฐจะส่งเสริมยังไง ถ้าภาครัฐส่งเสริมได้ดีเนี่ย มันก็เป็นทั้งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้งาน แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทยด้วย ก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อน ถูกไหม แล้วอีกอย่างก็คือเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ด้วย ถ้าอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เราผลิตรถไฟฟ้าคนไทยได้ เราก็สามารถนำไปใช้ในเชิงอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นชื่อเสียงของเราได้ด้วย นี่ก็เผื่อไว้นะครับ สุดท้ายก่อนจะจบนะครับ ก็คือ วันเนี้ยเราเห็นว่าโทรศัพท์ล่าสุดเพิ่งออกมาก็คือ iPhone 16 ถูกไหม กระแส iPhone 16 รู้สึกเป็นไง? ซื้อยัง ถามก่อนซื้อยัง? ซื้อ อ๋อ ผม สาร ไม่ ภา ได้ พ ซื้อ มา ผมไม่ได้ซื้ สา อ รภาพมา ผมไม่ได้ซื้อ เอ ผมไม่ อ มี ผมอะไม่มีซื้อ เอ ผม อ ไม่เค ๆ ยซื้อ ต้องบอกก่อน คนที่ซื้อไม่ใช่ผมไง ผมยังอยู่นี่ iPhone 14 นี่ อ๋อ เออ มรดก เออ 14 จาก 14 Plus เป็น 14 Pro Max อ๋อ ดูดี ข ขึ้ ยั น บขึ้นมานิดหนึ่ง เออ แบตเตอรี่เหลือ 88% โท อ๋อ รศัพท์ใหม่ อืม ต้องบอกว่ากระแส บูมไหม? ในมุมมองเฮีย ผมว่าก็กระแสก็พอได้นะ เอางี้ก่อน ในมุมมองผมนะ คนที่มาซื้อ iPhone 16 นะ ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อ คุณต่ำกว่า 14 เนี่ย มาซื้อ 16 เนี่ยผมว่าคุ้ม เพราะว่ามันได้ชิป A18 Pro แล้วไง แต่ว่า อืม ถ้าเป็น 15 มาซื้อ 16 ผมว่ายังไม่เท่าไรว่ะ ในมุมมองผมนะ แล้ว ถ้า 15 ธรรมดามาซื้อ 16 ก็ยังโอเค เพราะว่า 15 ธรรมดาไม่สามารถที่จะใช้เอไอได้นี่ เพราะว่า 15 ที่ใช้เอไอได้ก็คือตัว Pro กับ Pro Max โทษนะครับ ผมกลับไปบอกว่า กลับไปอ่านไอ้ฟังก์ชันเอไอ เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ในเพจ ว่า อ๋อ ไอ้ฟังก์ชัน Apple Intelligence เนี่ย คุณจะได้ใช้หรือเปล่า? ทุกวันนี้เมียเนี่ย แม่งยังคุยกับ Siri ไม่รู้เรื่อง ฮะ? ยังแก้บักอยู่ บักมันเยอะ เมียยังคุยกับ Siri ไม่รู้เรื่องเลย แม้กระทั่งคนข้างก็คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม? ก็จะบอกว่า ไอ้เอไอ Intelligence เนี่ย ก็คือไปดูก่อนว่าตัวเองได้ใช้หรือเปล่านะครับ Apple Intelligence นะครับ แต่ถ้าถามว่า 15 กับ 16 เนี่ย ต่างกันยังไง? 1 Chipset 2 Camera Control ถูกไหม? จอเท่ากัน ถูกไหม? แต่ถ้าพูดถึงว่าคุณจะไปใช้ 16 Pro แล้วก็ 16 Pro กับ 16 Pro Max อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าไซซ์จอมันใหญ่ขึ้น ถ้ามีสตังค์ก็เพิ่มหน่อย แต่ถ้าไม่มีตังค์ก็ใช้ 16 Plus ซึ่งถ้าถามว่า บูมไหมเหรอ? ในมุมมองผมว่าน่าสนใจ ในมุมมองผมนะ เพราะว่าถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ถ้าเป็น Pro กับ Pro Max นะ มีการปรับเปลี่ยนขนาดหน้าจอ แต่ในส่วนของ Camera Control เนี่ย ผมว่ามันไม่เท่าไร แล้วก็ USB Type C อันนี้ยังถือว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าถ้า 14 ลงมาเนี่ยยังเป็น Lightning หมด แต่ระหว่างที่ Apple เปิดตัวเนี่ย ฝากฝั่งแอนดรอยด์เนี่ย Huawei มาแรงมากนะ 3 พับ เฮีย 3 แชร์ พับ เฮียแชร์หน่อยซิว่ามันดีตรงไหน? คือเอาจริง ๆ นะ หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย? ถ้า 3 พับเหรอ? 3 พับ ไม่ได้ แชร์มาหน่อยสิ 3 พับ พับยังไง? พับเพียบเหรอ? พับแบบไอ้นี่ไง เหมือนกับกระดาษหนังสือพิมพ์อะ เหรอ? อ๋อ เหมือนอะไรนะ
ที่เห็นตอนนี้หลายท่านรีวิวใช่ไหม ใช่ใช่เออตายแล้วจำชื่อรุ่นไม่ได้ ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวมัน XT ครับ XT Mate XT XT ใช่ไหม Mate XT XT อ่า XT อืมคือจะบอกว่าลักษณะของอ่ะเดี๋ยวเจอละ อืม มือถือ3 พับคำถามคือ อ้ำคิดยังไงกับมือถือ3 พับ ยังไม่ได้จับแต่มันต้องดูว่าหัว ราคา เว่ยเขามี ราคาเหยียดแสนเอาง่าย หัวเว่ยเขาก็ชูเรื่องกล้องอยู่แล้ว ราคา ใช่ไหม ราคารีเซล ขออนุญาตเอามาจากดอยแซนแล้วกัน อืม นี่ครับ มือถือ3 พับ ราคารีเซลพุ่งกระฉูด คาดว่า 159,000 อ้าวเขาบอกคาดว่า เอาตอนนี้200,000แล้วเหรอ เพราะว่าไอราคาตอนแรกที่เอามาขายคือ159,000 อ๋อ แต่ราคาเห็นว่าประมาณ 90,000 กว่าเกือบแสนเนี่ย อืม แล้วก็ไอตัวเนี้ยลักษณะของการพับเนี่ย ยอดจอง เอา แตะ จริง 1 ล้านเครื่องเลย ๆเกินจากคนที่เคยใช้ตัวแบบพับมา เพราะว่าของเฮียใช้ตัวซัมซุงโฟลไง อืม เพราะฉะนั้นลักษณะของการที่ใช้แบบพับเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เราใช้แล้วอ่ะ อืม ตรงรอยพับตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราแบบว่ามันมีฝุ่นเยอะ ถ้ามันมีฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามีฝุ่นเยอะแล้วพอฝุ่นเข้ามาเนี่ย แล้วสะสมเยอะมันจะกางแล้วไม่สุด อืม จะกางแล้วไม่สุดประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าในเรื่องของตรงเนี้ย ถ้าทำเรื่องของบานพับก็ต่อดี และมีเรื่องของการกันฝุ่นที่ดี มันน่าจะโอเค อืม เพียงแต่ว่าตรงจุดนี้ มองแล้วยังไงก็ยังน่าจะมีปัญหาอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นชิมลางรุ่นแรกเลยที่เขาบุกเบิก เพราะฉะนั้นอย่างทาง Oppo ยังบอกเลยว่าไม่เป็นไรก็เขาทำไป แต่ถ้ามันในตลาดมันเวิร์กแล้วก็เหมือนกับว่ามันเสถียรแล้วคงที่แล้ว Oppo ค่อยทำนั่นคือวิธีของเขานะ ผมว่าไอเดียดีในมุมมองผมนะ ผมชอบ ใช่ ตรง แต่ ที่ว่า คือเวลากางออกมาแล้วมันคือแท็บเล็ตพูดง่ายๆมันคือไต้แท็บเล็ตเลยแต่เวลาที่พับไปแล้วอ่ะมันก็คือไต้โทรศัพท์แบบนี้ ก็คือแฟบเล็ตลูกผสมระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ต ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะดีตรงที่ว่าณตอนนี้มันยังว้าวอยู่ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งจะออกมาการพับ3 ทบ แล้วคิดดูว่าถ้าในอนาคตมันพับ4 ทบล่ะ5 ทบล่ะ ก็รีดผ้าเลยดีกว่า 3 พอแล้วมั้ง ก็รีดผ้าเลยดีกว่า เห็นพวกบล็อกเกอร์รีวิวมามันก็มีพวกฟังก์ชันในเรื่องการถ่ายรูปในการยิ้ม จำได้ แล้วมันก็จะถ่ายชัตเตอร์หรืออะไร ที่มันมีรุ่นหนึ่งอ่ะ ที่เวลาที่พอกลางมาปุ๊บแล้วสามารถที่จะดึงหน้าจอออกมาได้ แล้วจำได้ว่า Oppo มันแค่เปิดตัวอย่างเดียวหลังจากนั้นไม่เคยมีทำขายดิ น่าจะมี ไม่เห็นมีทำขายเลยอ่ะ น่าจะมี ไอ้ที่บอกว่ามันสไลด์ด้านข้างออกมาปึ๊บ น่าจะมีในส่วน แต่ ของ นี่ ข้อ ไม่เห็นมี จำกัด ทำขายเลย จำกัดในการขายจริงหรือเปล่าแบบว่าเฮ้ยพอลองใช้จริงมันอาจจะมีบางอย่างที่ต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้เขาคงยังแก้อยู่หลายปีแล้ว แก้ต่อไป แต่ไอ้ตรงส่วนเนี้ยต้องยอมรับว่า1ในเรื่องของดีไซน์ทำสวย2ในเรื่องของความบางเท่าที่เห็นคือมันบางมาก นี่ ความบางเนี่ยมันบางมาก ราคา แล้วเวลาเวลาพับแล้วอ่ะความหนาเนี่ย มันจะมีความหนากว่าตัวของซัมซุงโฟลนิดเดียวไม่มาก นั่นหมายถึงว่าเวลาที่มันอยู่ในกระเป๋า ถูกไหมน้ำหนักที่เท่าที่ดูจากข้อมูลเนี่ย รู้สึกว่าน้ำหนักไม่ต่างกันเยอะมาก อาจจะหนักกว่านิดหน่อย มันก็เหมือนกับไอตัวพวกใส่ซัมซุงโฟลที่ใส่เคสหนาๆเพื่อที่แบบว่าป้องกันเครื่อง และยิ่งที่
ที่ผ่านมาเคยมีแบบว่าติดกันรอยรอบตัวเหมือนถึงว่าตัวเองนะติดกันรอยรอบตัวแม้กระทั่งตรงสันตรงนี้ก็ติด อืม แล้วปรากฏว่ามันกลับเป็นการเพิ่มฝุ่นให้เครื่อง โอ้ ทำให้แบบว่ามันเป็นคราบใช่ไหมแล้วเวลาที่เรากางเข้ากางออกเนี่ยทำให้ฝุ่นไปสะสมเยอะขึ้น อืม เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าณตรงจุดนี้เราก็ยังไม่ได้โทษในส่วนของผู้ผลิตสักเท่าไหร่นักเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนผลิตตรงนี้เอง คือมันต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาเนี่ย สิ่งที่เรา อืม เจอนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ หรือเทคโนโลยีอะไรแล้วแต่เนี่ย อืม ผู้บริโภคเนี่ย จะต้องมานั่งเรียนรู้เอง แล้วก็เรียกว่าประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันเอง อืม เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่มีข้อแนะนำอะไรว่าห้ามทำไม่ทำ อืม ถูกไหมอันนี้ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกัน แล้วถามว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยสมัยก่อน ต้องชาร์จไหมชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ไหมต้องถอดปลั๊กออกไหมจำได้ไหมไม่มีใครมาแนะนำจนกว่าพอมันมีเอฟเฟกต์มันถึงจะมาแนะนำกัน อืม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนกับ เคยจำ iPhone ที่บอกว่ามันมีล็อตหนึ่งที่ใส่เคส แล้วสัญญาณมันมีปัญหา อ๋อ เคยจำได้ไหมแล้ว โอ้ข่าวเก่า10 ปีแล้ว 10 ปีแล้วนั่นแหละ แล้วก็ต้องถอดออกมาอะไรเงี้ยเห็นไหม อืม มันก็จะแบบว่า ข่าวเก่าอู้ไว้ คืออย่างน้อยก็ไม่เก่าเท่า ATI หรอก โอ้เดี๋ยวต้องจดลงในสมุดโน้ตบูบี้นะว่าบูบี้นะ อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าที่ผมชอบเพราะว่า ผมว่าเขาต้องสร้างนวัตกรรมออกมา ผมบอกอย่างนี้นะ คือวันเนี้ยเราจะเห็นว่านวัตกรรมของสมาร์ทโฟนเนี่ยเริ่มนิ่ง ไม่กล้องก็จอพับ พอหมดจอพับก็ยัง AI ก็ แล้ว คือจะบอกว่าทั้งฟลิปก็คือเปิดอย่างนี้ อืม ก็คือเหมือนกับเป็นโทรศัพท์ธรรมดาอย่างเงี้ย อืม แต่พับลงมา พับ เหมือนตลับแป้งซึ่งฟ ต ลิป ลับแป้ง แต่ถ้าเกิดกลางออกนี้เรียกโฟล อืม แต่ตอนเนี้ยแม้กระทั่ง Google ก็ทำโฟลเห็นป่ะ Google Flow เพิ่งจะออกมาแล้วออกมาหลังสุดด้วย แต่หัวเว่ยมาขิงเหนือเรียกว่ามาขิงเหนือกว่า ฉันน่ะ3 ทบเลย แต่อย่าลืมนะตอนเนี้ยในเรื่องของ Android เวอร์ชันเนี่ยเขาใช้ได้แค่เวอร์ชันไหน ก็ตอนนี้ก็ต้องดูว่าคนซื้อ เอาหัว เนี่ย เว่ยกลับมาใช้ Android ได้แล้ว ไม่หัวเว่ยไม่ได้ใช้ Android แต่ว่าใช้ Harmony ของเขา ก็คือ Harmony มันเป็นเบสของ Android เวอร์ชันที่เป็นตัวเก่าอยู่แล้วก็พัฒนาเป็น Harmony แต่พอเป็น Harmony แล้วอ่ะมันก็จะมีบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดอยู่ไง แต่ในส่วนตัวผมกำลังคิดอย่างนี้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผิดถูกไม่รู้นะ แต่ผมกำลังคิดว่า คนที่ซื้อโทรศัพท์ประเภทนี้ไปอะโดยส่วนมากอะเอาไว้แค่ ดูหุ้นอะไรแบบดูแบบเบสิกอะ โอเคใช่ ไม่แต่ถ้าเป็นเฮียยอมรับว่าเฮียชอบดีไซน์ตัวนี้นะ อืม ดีไซน์ของหัวเว่ยตัวนี้ อืม ชอบ แล้วก็ชอบในความกล้าที่จะทำ นั่นแหละ ชอบในความกล้าที่จะทำเพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะ ความบางมันมี อืม แล้วในเรื่องของหน้าจอเนี่ย ถ้าเกิดพับแล้วถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะบอกว่ามันเหมือนกับอันตรายอ่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยทำขอบดีโปรเทคดี เฮ้ยถือว่าโอเค ในเรื่องของตรงนี้ เวอร์ชัน4.0 แล้วดูกล้องเนี่ยแม่งใหญ่มาก แล้วนึกภาพว่าตอนนี้หัวเว่ยเขาชอบคอลแลบกับ Porsche Design ถ้าในกรณีที่คอลแลบกับ Porsche Design แล้ว Porsche Design ทำเนี่ยออกมา โอ้ราคาขึ้นอีก มันมีกี่สีนะเนี่ย 2 สีอ่ะ 2 สี แต่รู้สึกว่าสีแดงทองจะเด่นสุดเลยเนาะ แพงสุดและแพงสุดด้วยแพงสุดด้วย ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่8,699 หยวน ไม่ใช่ อันนี้คือราคาแพงสุดใช่ไหม CAD เงินค่าเงินเล ดี ย แคนาดา ไม่ใช่ ใช่ราคาแคนาดาป่ะ แคนาดา25 บาท อืม 25 ลอง บาท ลอง
ต้องดูในในเพจของหัวเว่ยว่าราคาที่เขาขายที่เมืองจีนแต่จำได้ว่าราคาที่ขายที่เมืองจีนน่ะน่าจะเกือบแสน90,000กว่าหรือแต่นิดน่ะแต่พอเวลาที่มันเรื่องปุ๊บปริมาณมันน้อยไง ไม่เมื่อกี้ก็จ ว อ อง ลลุ่ม เขาบอกมียอดจองไปแล้ว1 ล้านนะแตะทะลุ1 ล้านแล้ว ก็คือตอนที่เปิดตัววอลลุ่มมันน้อย แต่ดีมานด์มันเยอะ 200,000 ราคา 201,000 อืม ซื้อ เพ ร ราะ ถ ฉะ ได้ นั้น คัน ธรรมดา คุณไม่เจอ iPhone ราคาทะลุกว่านี้ก็มีแล้ว iPhone ทองอะไรนะสมัยก่อน โอ้ 8800 ใช่ คือรถมันเหมือนรถอะรถซุปเปอร์คาร์โทรศัพท์เครื่องนี้ก็เหมือนรถซุปเปอร์คาร์เอาตรงๆถูกนะ ดึงออกมาเพื่อให้รู้ว่ามีระดับ อืม นี่ไงราคาในไทย อันนี้คือราคาที่เปิดตัวใช่ อันนี้ราคาเปิดตัว ไปหาอะไรกันมา ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ เพราะว่า ใช่ ใช่หัวเว่ยเนี่ยเมด ใช่ อันนี้คือราคาเปิดตัว ไม่ใช่ อันนี้ เพราะว่า ดอยแซนก็ล่าสุดเนี่ยที่เขาบอกแล้วไงว่าราคาน่าจะพุ่งไปนะ ไม่รู้สิลองดูก่อน อาจจะเป็นอย่างที่พี่อ้ำว่าก็ได้100,000 กว่าบาทก็ได้ จะ เพราะ บ เมื่ อ อก กี้ ว่า ราคาแคนาดาที่เมื่อกี้อย่างในเว็บ ใช่ 200,000 แต่ราคาเครื่องหิ้วในไทยที่เขาขายกันแรกๆเลยนั่นคือ159,000 อืม ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้ในเรื่องของความจุนะว่าได้ แต่ ความ ว่า จุแบบไหน อันเนี้ยก็ต้องดูก็ยังบอกไงต้องดูกระแสว่ากระแสมันดี แต่ว่าพอมาจริงเนี่ย มันจะ ใช้ได้ดีขนาดนั้นไหม มัน นี่ จะตอบโจทย์ ดูเรื่องของบานพับเขาอันเนี้ยคือชอบไอเดียในเรื่องของบานพับเขาจริง อืมก็เป็นโจทย์ที่ดีนะ เพราะว่าถ้ามีคนเริ่ม ก็จะมีคน ก็จะมีคนตาม ใช่ แล้วเจ้า ราคาก็จะถูกลง เขาเรียกว่าเจ้าตลาดเรื่องจอเนี่ยคือซัมซุงนะ อย่าลืมเดี๋ยวมีมาทีหลังแต่ราคาก็เริ่ม แรงตามแล้ว เมื่อก่อนไม่ได้เป็นมือถือเมื่อก่อนเป็นมือถือที่ราคาประหยัดคุ้มค่าอันนี้ไม่ได้เป็นมือถือที่ราคาน่าครบเลย ก็หมายความว่า แต่ตอนนี้อีกค่ายหนึ่งที่ ค่าแบรนด์ รู้สึก เข้ามา ว่า แล้ว เห ไง มือนกับเขาเงียบไปคือวันพลัส อ๋อวันพัดเพราะวันพัดเนี่ยคือจริงๆชอบเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของการผลิตเขาก็ยังดีงานผลิตเขานะ เราต้องรอ iPhone จอพับ จะมาเหรอ มีนะ มี จะมาเหรอ เขาต้องมาอยู่ เขา แล้วเพราะว่าเขา ไม่งั้นมันจะไปตีกับ ไม่ iPad เขา เขาต้องเอามาเพราะอะไรไหมเพราะว่าเห็นไหมเขาขายขึ้นละ200,000 กว่าบาท โอ้ iPhone จะยอมได้ไงต้องมีของ โอ้ เอส ย อิม แค่ เขาไม่เอาหรอกมันไม่ได้ใช้อุปกรณ์เก่าๆของเขา อะไรนะเรียกเจ๊ทิมเดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวเจ๊ทิมไม่กินเจ๊ไฝนะ เขาไม่ได้ใช้อุปกรณ์เก่าๆเขา เอาละวันนี้ก็เป็นการพูดคุยนะครับกลับมานะครับ เสาร์แรกของการมาเจอกันนะครับ ในรอบเกือบ1 ปีนะเกือบ1 ปี ไม่ครั้งที่3ของปีนี้ ครั้งที่3ของปีนี้ใช่ไหม ครั้งที่3ของปีนี้ ก็หวังว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมีมาคุยเรื่อยๆทุกวันเสาร์นะครับก็พี่ก๊อฟเคลียร์คิวแล้ว ส่วนที่เหลือไม่รู้ พี่อ้ำกับพี่เอกพี่อ้ำจะบอกว่า ไม่ใช่2 ครั้งแล้วหยุดยาวอีกนะ ไม่หยุดแล้วใครแล้วใครหยุดนะผมนี่เป็นคนหยุดนี่เพราะผมติด ก็พี่ก๊อฟไปต่างจังหวัด ผมติด ไม่ใช่ผมติด ในเรื่องของที่ดูแลหมาม้า อ๋อมาเข้าเฟือก ตอนนี้สบายละมา อันนี้คือเข้าใจได้ เพราะว่ามัน มาดูแล เหตุ ผม จำเป็น เป็นลูกกตัญญู จนนี่ไงลกเป็นพรีเซนเตอร์ไง ชวนป่วยเป่าปี8 เรื่องป่วย หาลูกกตัญญู โอ้พูดตั้งนานไม่ได้กด กดตอนจบ ก่อนจะจากกันไป อันนี้ใครได้ดูบ้างเขาโอ้โหขึ้นอันดับ1
ขึ้นอันดับ 1อยู่เนี่ยได้ดูเปล่าพี่เอก ไม่ดู เขาบอกตอนนี้ขึ้นอันดับ 1ของ Netflix นะ อืม หนังไทยคุณภาพนะก็เหมือนกัน ไม่ดู เดี๋ยวจะมาดู พี่อ้ำดูว่าหนังแนวภาพยนตร์แอค ยั ชั่ ง น ไม่ คุณ ได้ ภาพ ดู ไทยเดี๋ยวอาจจะต้องมาลองดูหน่อยนะ เออ เพราะว่ามาดูพี่ดู สัญญาคุณากร อ๋อพลิกคาแรคเตอร์ พี่คาแรคเตอร์ จ เลย ริง นะ ๆถือว่าเป็นการพลิกคาแรคเตอร์เขาเลย ถ้าน้องๆเด็กๆรุ่นเก่ารุ่นใหม่อาจจะไม่รู้รุ่นเก่าจะรู้ว่าพี่ดูเนี่ยเมื่อก่อนเป็นพระเอกนะ ท้าฟ้าลิขิต ไม่เก่าจริงจะจำไม่ได้ นะ อ้ำ เป็นเรื่องที่สนุกเรื่องหนึ่งตอนนั้น อ้ำแกพลาดแล้ว อืม เต่าคำเนี้ย พลาดแล้ว เขาเรียกว่าเป็นแฟนหนังไทย เป็นหนัง อ๋อ ไทย อ๋อนางทายนางทาย นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็คือสตรีมมิ่งนะครับ ก็ อืม กระแสผมว่ามันยังทรงๆนะ กระแสมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบ เราดูในโฆษณาบ่อยๆนะ อืม เดี๋ยวนี้กระแส เอ มัน อ ทรง อุ้ยถ้าเกิดบอกติมมิ่งกระแสตรงๆ อย่างนี้แผ่นบูเล ตอนนี้ตลาดเงียบ เงียบกริบ ๆยิบเลยตอนนี้สิ่งที่เห็นในช่วงนี้ก็คือมีในเรื่องของพรามวิดีโอที่ลงโฆษณาใน YouTube เยอะมากพรามเข้ามาเล่นตลาดนี้ อืม แต่มีข่าวว่า HBO Go ใช่ไหม HBO เลยนะที่ HBO สิ โก Go ใช่ไหม HBO Go กับ HBO Max อืม อ๋อ ที่ตัว เออ ของคุณภาพดีจะมา HBO เลย ก็ตัว Max ไง น่าจะมาประเทศไทย ก็ อืม ช่วงต้นปีมันมีดิสนีย์พุ่งราคาไปใช่ไหมพอช่วงตุลาก็ดั้มราคาลงมา ไม่แต่ไอตัว HBO Go อ่ะ มันได้แค่ตัว 720p ใช่ไหม อืม หรือ480p คือ 480 ได้แค่ Full HD 7 แล้วตอนนี้ ป้า นะ ไม่ถึง 720ไม่เหรอโกอะ Go โกไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ full ถึง ไม่ Go ถ้าดูจอ Full ได้ Full นะถ้าจะไม่ เหรอ ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวต้องไป Go ได้ Full อ๋อ แต่ถ้าถึงว่า ไอ720p อ่ะ ก็คือเป็นความละเอียดเท่ากับในส่วนของ High def ไง DVD เออ คือจะบอกว่าตอนเนี้ยเอาง่ายดิสนีย์ถ้าขึ้นราคาปีหน้ากูไม่ต่อ กูบอกเลย บอกดิสนีย์ได้เลย ก็เนี่ยเขาถึงลดราคาลงมาให้ เออ ตอนแรกดูในส่วนของกล่อง Android ไม่ได้ก็ทะเลาะกับ อยู่เพราะเราอยากให้ลูกดูบนจอทีวีไม่อยากให้ดูมือถือ แล้วแม่งเพิ่งมาอนุญาตให้ตอนเนี่ย สมัครไปตั้งแต่เมษายนอนุญาตให้ตอนตุลา ไม่แต่ดิสนีย์ตัวนี้เหมือนกับไม่ค่อยกระ ไม่ เตื้อ ค่อย ง มี เลย อะไรไม่ค่อยมีอะไร เป๋อยู่ เพราะว่า เป๋อยู่ อะไรนะอเวนเจอร์มันก็ ไม่ เหมือน ไม่บูม ไม่บูมแล้วมันหลุด ไม่บูม หลุดวงโคจรของ ไปเอาก็กลาย มัน เป็น นาน เอา ไป มันนานไป พี่โทนี่กลับมา มัน โอ้ยชอบ ไม่รู้จะ กลับ ปลุก มา ได้หรือเปล่า ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเรียกกระแสกลับมาได้หรือเปล่า เอางี้ก่อน ก็ ส่วน ขึ้นอยู่กับคาแรคเตอร์เขา ส่วนตอนนี้มันกลายเป็นว่าสตรีมมิ่งมันเหมือนกับช่วงนี้มันทรงๆเพราะว่าอย่างที่พี่ก็บอกว่า พอมันไม่มีหนังอะไรโดดๆเข้ามาทำให้เรียกกระแสเข้าไปกลับกันกับซีรีส์จีนเนี่ยมีมาเรื่อยๆซีรีส์จีนก็มีดลุนพเนจรอะไรเงี้ยของค่ายโยโกหรือเปล่าโยโกแล้วก็เรื่องของซีรีส์จีนมีนะมีแบบหนังวิทยุทธ์กำลังจะมาอีก 2-3 เรื่อง นี่ภัยพิบัติเรายังไม่วายไหมนี่ยิงถล่มกันที่เลบานอนเนี่ยผู้นำฮามาสเสียทางยกครอบครัวโอ้มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3แล้วมั้งเนี่ย ก็อันนี้ก็คือต้องอยู่ในช่วงเหมือนกับประเทศเราตอนนี้ปีนี้มันเป็นปีระส่ำใช่ไหมเฮีย ปีแย่ใช่ไหม ดาว เมื่อ ก่อนจะจากกันไปให้นิยามของเดือนหน้าได้ไหม เดือนหน้าเราต้องระวังอะไรไหม อ๋อ ไม่มี
ไม่มีพอ เดือนหน้าเดือนพฤศจิกาเอ้ยเราก็คง เดือนนี้เหรอ อืม เดือนนี้ยังไม่ถึงกลางเดือน อ๋อเดือนนี้เดือนนี้ก็เป็น ได้เดือนเอาจริงๆก็จริงๆเดือนนี้เขาบอกเป็นเดือนที่ปลายฝนต้นหนาวไง อืม เพราะฉะนั้นแต่เดือนหน้าถามว่ามันจะยังมีฝนอยู่ไหมก็อาจจะน้อยลงแต่น้ำลงมาถึงกทมแน่นอน แน่นอนใช่ไหม โอ้อันนี้ ก็อาจจะไม่เท่ากับปี54ไง มันจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเหมือนกับ2-3 ปีที่ผ่านมาที่เคยที่มีข่าวเรื่องของหมูกระทะโต้คลื่นตอนนั้นที่ อืม มีร้านนี้ดังอ่ะหมูกระทะโต้คลื่นจำได้ปะมันคาดคะเนว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เมื่อกี้ผ่านมามติชนมั้งบอกแจ้งว่านนท์ต้องเตรียมยกของขึ้นที่สูงแล้ว เติมน้ำมา เดือนชลบุรี เดินชาวนบุรียก แต่ว่ามาเร็วกว่าที่คิด ก็ฝากกันไว้ครับ จริงๆถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเกิดสมมติว่ามีความจำเป็นที่ต้องเรียกว่าถ้าออกจากบ้านได้แล้วก็มีที่พักหรือพร้อมที่จะออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนจะดีมากๆในมุมมองผมนะ เพราะว่าถ้าตามพุทธศาสนา ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันสามารถหาได้ใหม่ได้ ผมกับอันก็คุยกันแล้วว่า กรณีสมมติว่าน้ำท่วม ก็3 คนหมา3 ตัว ก็ต้องไปหาที่ปลอดภัยที่สุดอยู่ก่อนนะครับก็ฝากไว้ เพราะว่าอยากให้ของสินค้ารู้ว่าของที่มีค่าทุกคนอยากมีเก็บของมีค่าไว้หมด แต่ผมว่าสิ่งสำคัญกว่าของก็คือชีวิตนะ อันนี้เป็นห่วงไว้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราห่วงหน้าพะวงหลัง เราอาจจะเจอปัญหา เราไม่รู้พุ่งตรงนะ1เราไม่รู้ว่างูตะขาบสัตว์เลื้อยคลานอะไรจะเข้ามาในบ้านเรา เพราะมันตัดบางทีมันน้ำท่วมมากมันตัดไฟไงแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะดูเราไม่รู้ไงเราจะไปเจออะไรไงผมนึกบอกว่าเป็นไม่ได้ถ้าเกิดเอาตัวออกมาจากที่เกิดเหตุที่มันไม่ปลอดภัยก่อนดีกว่าที่ผมฝากไว้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไป ก็ฝากขอบคุณพี่อ้ำพี่เอกนะครับ เรากลับมาพร้อมกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ แล้วก็หวังว่าจะมีคนเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรา ในส่วนของคำถามก็จะพยายามตอบ แล้วก็พี่อ้ำจะเป็นผู้ที่ดูแลไลน์กรุ๊ปนะ มีคนมาถามในอินบ็อกซ์พี่ครับทำไมเขาไม่รับผมกูก็ไม่รู้ เพราะบางคนก็พอดีพี่เขาเวทป้าพี่ก็ต้อมอยู่ พอดีบางที ตอนนี้ ไปรับไม่ได้แล้วอย่างนึงก็คือ มันก็มีส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มบางคนเนี่ยเข้าไปก็ไม่ได้มาถามคำถาม ไม่ได้เข้ามาแนะนำอะไร เข้ามาขายของก็มีใช่ไหมพี่อ้ำก่อกวนอะไรเงี้ยมาเชิญคนออกมาปิดchannel มาปิดห้องซะงั้นอะไรเงี้ยเหรอปลอมเราเปลี่ยนชื่อเป็นเราอะไรเงี้ยมีครับมีทุกรูปแบบแสบจริงเลยนะคนพวกนี้งั้นก็ต้องคัดกรองแล้วล่ะคัดกรองเยอะๆสุดท้ายก็คืออยากจะฝากขอกำลังใจนะครับถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้ของเรานะครับก็ฝากกำลังใจในการมาช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเราหน่อยเราก็อยากจะได้กำลังใจในการทำงานต่อไปนี่ก็ทำงานมาหลายปีนะอยากจะได้สัก100,000 ซับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดภัยทำสิ่งใดก็สำเร็จรุ่งเรืองกันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเอาละพี่เอกพี่อ้ำบ๊ายบาย บ๊ายบาย คุณรักษาครับ